มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้กุ๊กไก่มีมินิซีรีส์เรื่องใหม่มาเล่าให้ฟังอีกแล้วชื่อเรื่องเงาแค้นหลังวังเรื่องนี้นะกุ๊กไก่ติดมากโอ้โหสนุกไม่ไหวแต่ว่าจบยังไงเราต้องไปรอลุ้นเปิดเรื่องมานางเอกคิดถึงอดีตที่เคยเป็นทาสอยู่ในสนามประลองมืดนางเอกชื่อว่าตี้สื่อชีเป็นเด็กตัวเล็กนิดเดียวแต่ต้องแข่งกับทาสผู้ชายตัวใหญ่หลายคนเพื่อแย่งขนมปังก้อนเดียวนางเอกคือสู้มากแล้วในที่สุดก็มีคนมาไถ่ตัวนางเอกออกไปแต่นางเอกไม่เคยเจอผู้มีพระคุณคนนี้เลยคนที่มาช่วยนางเอกดูจะเป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กนิดเดียวเหมือนกันตัดมาปัจจุบันนางเอกเพิ่งใส่ชุดสีเหลืองทองก้าวขึ้นบัลลังก์สายตาท่าทางอย่างกระนางพญาในใจนางเอกคิดว่าจะลากพวกชั่วที่เคยเหยียบย่ำเย้ยหยันนางมาลงนรกไปด้วยกันให้หมดโอ้โหเปิดเรื่องมาน่าสนใจมากครึ่งปีก่อนที่ฮ่องเต้หญิงจะขึ้นครองราชย์ในวังมีแต่การเสแสร้งมืดมิดไร้ศีลธรรมในท้องพระโรงแคว้นฉีโก่ชิงขุนนางคนหนึ่งกำลังรายงานเต้ว่าแคว้นเว่ยมาเจรจาเรื่องแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์และพวกขุนนางก็เจอสตรีชั้นต่ำคนหนึ่งในคุกของสำนักคัดเลือกสตรีชื่อท่านหญิงอุยจิ้งท่านหญิงใส่ชุดแดงเดินมาแต่มือถูกล่ามรวนไว้โก่ชิงพูดไม่หยุดว่าจะส่งนางไปเป็นการหยามเกียรติแคว้นเว่ยขุนนางทุกคนก็มองแบบเหยียดมากส่วนเต้พอเห็นว่าท่านหญิงโคตรสวยก็เลยถามว่ามีปัญหาอะไรความผิดนางก็คือเคยติดตามสามีไปไหว้บรรพบุรุษที่ศาลบรรพชนแต่เกิดมีโลหิตสตรีเปื้อนถือว่าลบหลู่เกียรติสกุลแต่ท่านหญิงไม่ยอมรับกลับขอหย่านี่คือความผิดที่ร้ายแรงขุนนางเลยส่งนางไปอยู่ที่หอคณิกาเดือนหนึ่งบอกว่าร่างกายที่บอบช้ำของสตรีก็คือสิ่งเดิมที่ดีที่สุดเต้หัวเราะร้ายบอกว่าทำได้ดีมากคือพวกแกจะหย่ามแคว้นเว่ยด้วยการส่งสตรีที่มีตำหนิไปให้เหยียดผู้หญิงโคตรองค์ชาย5หรือว่าพระเอกออกมาค้านบอกว่าศักดิ์ศรีแผ่นดินไปทวงคืนในสนามรบได้ทำไมต้องให้ผู้หญิงคนนึงมาสั่งเวยเพื่อสันติภาพด้วยฮองเต้ก็ด่าว่าแค่ผู้หญิงมีตำหนิคนนึงเดิมต้องถูกจองจำจนตายด้วยซ้ำเหยียดโคตรท่านหญิงกลับเป็นคนพูดเองว่ายอมรับทุกอย่างเต้สั่งปลดตรวนแล้วก็มอบน้ำแกงบำรุงคันที่มาแบบหน้าขนลุกทุกคนปิดจมูกเพราะมันเหม็นสุดๆแล้วพวกคุณนางก็หัวเราะกันใหญ่เพราะเห็นเป็นเรื่องสนุกท่านหญิงยิ้มเย็นบอกว่าขอพูดสำนวนแคว้นเว่ยที่เพิ่งเรียนรู้มาให้ฟังแล้วก็ด่าเต็มปากว่าให้ฮ่องเต้ไปกินขี้ซะคว้าเอาถ้วยน้ำแกงโยนใส่เต้ที่กำลังอ้าปากหัวเราะเต็มคำแล้วก็ยังสัตว์ไปให้พวกขุนนางหันไปสาดใส่เต้กับกงกงที่กำลังเหวออีกรอบเลิศมากค่ะสาวพระเอกยังขำแล้วก็แอบช่วยท่านหญิงตอนที่พวกทหารบุกเข้ามานางหลบพ้นแล้วคว้าเอาเศษแก้วที่แตะขึ้นมาขู่โกชิงด่าว่าหลักจัญญาหญิงบ้าบออะไรไร้สาระทั้งเพต่อให้ต้องตายนางก็จะเฉิดฉายด้วยตัวเองสาบานขอให้สตรีที่เจอแบบนางได้ชำระแค้นและปัดคอโกชิงทิ้งฮองเต้คว้าดาบมาแทงนางจากข้างหลังจนล้มพระเอกวิ่งมาจะช่วยแต่ก็ไม่ทันท่านหญิงเห็นว่าพระเอกเป็นคนวิ่งมาก็ปัดมือทิ้งพึมพำว่าน่าซื่อใจคดแล้วหมดลมไปเต้โกรธสั่งพวกขุนนางให้ไปหาผู้หญิงคนใหม่มาแล้วก็ให้พระเอกไปรับองค์หญิงอาปี้ยาจากแคว้นเว่ยมาแต่งงานเชื่อมไมตรีด้วยพระเอกสะท้อนใจคิดว่าต้องเจอโศกนาฏกรรมแบบนี้อีกกี่ครั้งถึงจะเปลี่ยนแปลงได้ที่แท้เรื่องนี้ไม่ว่าผู้หญิงกี่คนพยายามจะเปลี่ยนแปลงก็ไม่เกิดอะไรขึ้นพระเอกกำลังน่าเครียดหมิงเอิญลูกน้องก็มารายงานว่าองค์หญิงอาปี้หย่ากับขบวนแต่งงานหายตัวไปตั้งแต่เข้าเขตแคว้นฉีสินเดิมก็หายไปด้วยไม่รู้ว่าหนีงานแต่งไหมพระเอกรีบสั่งให้ตามหาตัวทันทีเพราะว่าพวกโจรมันเยอะมากองค์หญิงอาปี้หย่าแคว้นเว่ยถูกโจรลักพาตัวมาที่บ้านร้างแล้วโจรก็ใช้ธูปกำนันกับองค์หญิงนางเอกบุกเข้ามาช่วยอย่างเท่จนองค์หญิงดีใจถามว่ามาช่วยนางใช่ไหมนางอยากกลับบ้านแต่แล้วก็มีผู้ชายใส่หน้ากากเตือนนางเอกว่านายท่านสั่งไว้แล้วว่าภารกิจของนางเอกคือสวมรอยเป็นองค์หญิงแล้วแต่งงานไปนางเอกก็เลยหันมาแทงดาบใส่องค์หญิงเลยพระเอกกับหมิงเอิญเพิ่งขี่ม้าตามมาถึงพอเข้าไปดูพระเอกก็เจอนางเอกที่เพิ่งฆ่าพวกโจรตายไปนางเอกใส่ชุดแดงดูสวยบอบบางหน้าทะนุถนอมมากสายตามีแต่ความกลัวพระเอกแนะนำตัวว่าชื่อโออย่างเศร้าเป็นทูตแคว้นฉีมารับองค์หญิงพอดีมีคนร้ายรอดอยู่ข้างนอกแล้วพระเอกก็สั่งหมิงเอิญให้ไปจับตัวมาแต่อย่าให้ถึงตายนางเอกทำท่าน่าสงสารพูดว่าไม่อยากหนีแล้วแต่พระเอกคำนับแล้วพูดตรงๆว่าถ้าไม่อยากแต่งงานจะช่วยหนีเพราะคนที่นางต้องแต่งคือพ่อตัวเองจนนางเอกแอบสงสัยว่าพระเอกรู้ตัวตนนางหรอพระเอกก็บอกว่าราชวงศ์ไร้หัวใจผู้หญิงแคว้นฉีไร้ศักดิ์ศรีพระเอกไม่อยากเห็นโศกนาฏกรรมนี้เกิดขึ้นอีกแล้วแต่นางเอกขำใส่บอกว่าน่าซื่อใจคดพระเอกกับพวกเดียวกันนี่จ
จนพระเอกชะงักคิดถึงท่านหญิงขึ้นมานางเอกน้ำตาไหลพูดว่าแควนเว่ยเดิมก็ใช้ผู้หญิงมาเป็นข้อต่อรองนางไม่มีบ้านให้กลับแล้วอยู่ๆพระเอกก็มึนเพราะทูบกำนัดก็เลยรีบบอกให้นางเอกหนีไปซะแป๊บเดียวพระเอกก็ถูกยานี้ครอบงำแล้วค่ะทำฉากแบบสวยมากเวอร์พระเอกพุ่งไปหานางเอกแล้วก้มมาใกล้ๆก่อนจะพยายามห้ามตัวเองหยิบมีดมาแทงท้องร่วงแต่ก็บอกให้นางเอกไปซะพระเอกพ่อคนดีพระเอกฟื้นมาอีกทีบนเตียงหมิงเอิญเข้ามาบอกว่าโชคดีที่นางเอกช่วยไว้พระเอกพันแผลที่ท้องเพิ่งรู้ว่าคืนนี้นางเอกจะถวายตัวเป็นสนมเว่ยผินนางเอกที่กำลังอยู่ในอ่างอาบน้ำก็เพิ่งรู้ตัวเช่นกันว่าต้องถวายตัวคืนนี้อีหลานสาวใช้นางเอกที่เป็นสายของนายท่านที่ส่งนางเอกมาเพิ่งจะมาแจ้งว่าภารกิจนางคือฆ่าฮ่องเต้นางเอกไม่อยากทำแต่แผนคือให้เต้ตายเพราะร่วมอภิรมย์นางเอกอึ้งอีหลานเอายาให้นางเอกกินยานี้ใช้ร่วมกับเครื่องหอมจะเป็นพิษร้ายต่อผู้ชายและไม่มีทางตรวจพบในที่สุดนางเอกก็ยอมกินแล้วส่วนพระเอกใส่ตาเข้มบอกหมิงเอิญว่าสัญญากับนางเอกว่าจะช่วยออกไปแต่กลับทำอะไรไม่ได้เลยนางเอกถูกส่งตัวมาเตรียมพร้อมฮ่องเต้ก็เข้ามาแบบใส่แค่ชุดคลุมมาเห็นนางเอกไม่กล้ามองหน้าก็ถามว่าทำไมชอบตัวเองหรือไงโอ้ยหลงตัวเองมากจ้ะฮ่องเต้ใส่ตาท่าทางโคตรจิตสั่งนางเอกให้ถอดเสื้อซะนางเอกมีเวลาแค่ก้านทูบเดียวเท่านั้นเต้ผลักนางเอกลงไปบนเตียงแล้วเข้ามาท่าทางเหมือนล่าเหยื่อแต่ตอนที่กำลังจะจูบนางเอกพระเอกก็โผล่เข้ามาช่วยแบบว่าเอามือปิดปากพ่อแล้วลากตัวออกไปท่าทางขึงขังแล้วพระเอกก็สะบัดเสื้อคลุมให้นางเอกที่อยู่บนเตียงฮ่องเต้ปรี๊ดจัดส่วนให้จื่อก็พาทหารบุกเข้ามาเช่นกันพระเอกรีบคุกเข่าโกหกว่าเพิ่งได้ข่าวว่านางเอกผ่านหมู่บ้านที่มีโรคหัดระบาดระหว่างทางเล่นใหญ่ถึงก็บอกว่าผิดเองจนขอรับโทษประหารตอนแรกฮ่องเต้ไม่เชื่อแต่นางเอกเห็นแล้วว่าหมดเวลาเลยทำท่าไอจนฮ่องเต้โดดหนีเต้สั่งให้นั่งยางเผาฆ่านางเอกไปซะพระเอกรีบบอกว่าทั้งทหารและกงทุกคนที่สัมผัสใกล้ชิดก็เหมือนกันให้ฆ่าทิ้งไปให้หมดไทจื่อไม่เห็นชีวิตคนอยู่ในสายตากงกับหมอหลวงกลัวตายรีบบอกว่าให้กักตัวไว้เช็คก่อนอาจจะเป็นแค่หวัดก็ได้ฮ่องเต้เลยยอมเดินออกไปไทจื่อเองก็ท่าทางเหมือนจะพอใจนางเอกเช่นกันพอทุกคนจากไปหมดนางเอกก็ใส่เสื้อคลุมตัวเองแล้วเอาเสื้อพระเอกมายัดใส่มือบอกว่าถึงจะช่วยนางก็อย่าหวังเลยว่านางจะขอบคุณแล้วเดินจากไปแต่สายตานางเอกก็เหมือนเสียใจอยู่นะที่จริงพระเอกรู้อยู่แล้วว่านางเอกไม่ใช่องค์หญิงเพราะพระเอกจำปานแดงเล็กๆที่หัวไหล่จำสายตาสู้คนของนางเอกได้พระเอกนี่แหละค่ะที่เป็นคนไถ่ตัวนางเอกออกมาตั้งแต่เล็กแต่ตอนนั้นพระเอกไม่ออกไปเจอเพราะอยากให้นางได้รับอิสระอย่างแท้จริงพระเอกบอกหมิงเอิญว่านางเอกคงถูกสั่งการมาอีกทีแน่ตราบใดที่ไม่รู้ตัวคนทำก็จะไม่แหวกย่าให้งูตื่นอีหลานเข้ามาบอกว่าส่วนเยาวลักษณ์ที่นางเอกต้องถูกส่งตัวไปเป็นฝันร้ายของสตรีวังหลังจะรอดออกมาจากที่นั้นไม่ง่ายยิ่งฉายยิ่งเสี่ยงไม่รู้ว่าพระเอกทำแบบนี้ทำไมบอกว่าสงสัยก็ไม่น่าใช่ไม่งั้นจะเสี่ยงอันตรายเพื่อนางเอกก็กระซิบว่าพระเอกคงคิดว่านางไม่อยากถวายตัวเท่านั้นแล้วทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงนกสัญญาณเรียกตัวจากนายท่านนางเอกมาเจอนายท่านที่ใส่หน้ากากดำชุดคลุมดำเข้ามานายท่านเตือนนางเอกว่าอย่าลืมสัญชาตญาณนักฆ่าล่ะถามว่าทำไมถึงเมตตาคนอื่นที่แท้นางเอกไม่กล้าฆ่าองค์หญิงอาปี้เหยาตัวจริงจนคนติดตามที่ใส่หน้ากากฆ่าองค์หญิงทิ้งไปเลยบอกว่าคำสั่งนายท่านห้ามขัดขืนนางเอกถูกพิษโม่จุ้ยจนกระอักเลือดทุกครั้งที่ขัดขืนคำสั่งอาการก็จะกำเริบต้องเชื่อฟังถึงจะได้รับยาถอนพิษนายท่านบีบคอนางเอกถามว่าเป็นอะไรกับพระเอกถึงได้รับการช่วยเหลือนางเอกรีบบอกว่านางก็ไม่รู้นายท่านก้มหน้าลงมาพูดว่ากว่าจะหาข่าวแม่ก็ไม่ง่ายนางคงไม่อยากไปปรโลกก่อนหรอกนะแล้วเอื้อมมือมาจะเช็ดเลือดให้นางเอกรีบหลบคิดถึงแม่เคยเรียกตัวเองว่าหยาตอนเด็กๆแล้วก็รีบบอกว่านางถวายชีวิตพักดีนายท่านสั่งว่าภายใน3วันนางเอกต้องออกจากสวนเยาวลักษณ์กลับไปถวายตัวให้ได้วันรุ่งขึ้นหลี่กงเอาตำรามากองให้นางเอกเพียบบอกว่าท่องให้หมดแล้วจะมาสอบด้วยตัวเองถึงจะออกไปได้ตอนแรกนางเอกก็มั่นว่าจำได้แน่แต่พอเปิดดูกระหัวแทบแตกเพราะจำไม่ได้คือมันมีแต่ตำราสตรีมัดใจชัยทั้งนั้นสาวใช้ชื่อชุนฐานแอบบอกว่าหลี่กงเก็บข้อสอบไว้ที่ไหนแต่หลี่กงจับได้เลยสั่งให้นางเข้าเวรแทนคืนนี้ชุนฐานตัวสั่นท่าทางกลัวมากแล้วก็เดินไปเปลี่ยนป้ายชื่อเข้าเวรด้วยตัวเองพระเอกตามไปสืบเรื่องสนามประลองมืดให้หมิงเอิญล็อกคอเท่าแก่ถามเรื่องนางเอกสมัยเด็กฝ่ายนางเอกท่องตำราไปก็ถูกหลี่กงแอบลวนลามหาทางใกล้ชิดเอามือถูแขนถูผมไม่หยุดเท่าแก่รีบรินชาให้พระเอกเล่าว่านางเอกสมัยเด็กทั้งดื้อทั้งกระดูกแข็งโหดมากใครขัดใจก็ถูกหักขาทิ้งพระเอกฟังแล้วก็ยังกินขนมอมยิ้มท่าทางเอ็นดูจนหมิงเอิญยังรู้ตัดมาที่นางเอกพอรู้ตัวว่าหลี่กงทำอะไรก็หาเรื่องเอาชาร้อนสาดใส่กงเต็มตัวไปเลยแสบมาก
กงกรีดร้องโหยหวนนางเอกก็เล่นละครว่านางไม่ได้ตั้งใจสาชาจนลวกตรงนั้นของกงไปหมดแล้วพยายามเรียกหมอแต่กงหน้าแดงรีบห้ามบอกมียาแล้วสั่งคนหามตัวเองออกไปเลยพระเอกกำลังฟังว่านางเอกพลัดพรากกับแม่เลยถูกขายเข้าสังเวียนต่อสู้แต่ถึงจะถูกคนไถ่ตัวไปแต่สุดท้ายก็ถูกลักพาตัวไปอยู่ดีเท่าแก่ไปตามหาก็เจอแต่ถุงเงินเหลือไว้บนถุงเงินมีคำว่าอย่าอยู่ด้วยเท่าแก่ตามไปก็เพราะต้องการล้างแค้นให้ขาขวาตัวเองพระเอกเลยจากมาด้วยการหักขาซ้ายเท่าแก่ทิ้งไว้สรุปไม่เหลือขาดีไว้เดินแล้วจ้ากลางดึกนางเอกแอบมาหากล่องใส่ข้อสอบของกงจนเจอแต่แล้วก็ได้ยินเสียงชุนชานถูกหลีกงโบยด้วยแส้ทรมานโอ้โหเลวมากนางเอกคิดถึงภาพที่ตัวเองถูกเท่าแก่ทรมานตอนเด็กแลกกับซาลาเปาเพิ่งรู้ว่าหลีกงมันเลวแบบนี้นี่เองชุนชานถึงตัวสั่นมากแล้วหลีกงก็ทำท่าจะข่มขืนชุนชานนางเอกเพิ่งเห็นว่ามันเป็นขันทีเก๊เลยโผล่มาเอามีดเฉือนทิ้งซะเอาตำราสตรียัดปากจนหลีกงเป็นลมแล้วก็วางเพลิงด้วยตำราสอนสตรีทั้งหลายนั่นแหละโอ้โหสมน้ำหน้ามากนางเอกคือเลิศสุดแล้วนางเอกก็พยุงพาชุนฉานที่สลบไปแล้วหนีออกมาแป๊บเดียวฝนก็ดันตกนางเอกกลัวไฟจะมอดแต่ก็ต้องพาชุนฉานหนีไปก่อนพระเอกเห็นไฟไหม้พอดีก็เข้ามาที่เกิดเหตุหลี่กงยังไม่ตายแต่ที่นั่นมีทางโซ่ตรวนแล้วก็รองเท้ากับปิ่นผู้หญิงตกอยู่หลี่กงฟื้นมารีบฟ้องพระเอกว่านางเอกมีวรยุทธ์ต้องเป็นองค์หญิงตัวปลอมแน่ๆพระเอกนั่งลงถามว่านางเอกทำอะไรบ้างกงฟ้องเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดรีบบอกว่าไปฟ้องเต้กันดีกว่าพระเอกฟังแล้วก็อมยิ้มเอาถุงเงินออกมาบอกว่านางเอกยังเป็นคนเดิมที่กล้าหาญกว่าตัวเองมากแล้วก็กระโดดเตะปากกงเอามีดนางเอกออกมาฟันคอทิ้งหลี่กงเกือบตายแล้วได้แต่พึมพำว่าทั้งคู่เป็นพวกเดียวกันหรอพระเอกกลับบอกว่านางเอกยังไม่ทันจะเป็นพวกเดียวกันเลยก่อนจุดไฟเผาต่อให้แม่เก็บงานเรียบร้อยมากตอนนั้นนางเอกก็พาชุนฉานกลับมาจนปลอดภัยแล้วนางเอกเปิดหน้าต่างเห็นว่าไฟยังลามอยู่ก็ดีใจคิดว่าฝนตกแล้วแต่ไฟยังไม่มอดโถมีคนแอบช่วยวันต่อมานางเอกถูกเร่งให้ไปสนามฝึกอีหลานระแวงว่าจะมีคนรู้หรือเปล่าแต่นางเอกบอกว่าให้ใจเย็นไว้ก่อนพอนางเอกมาถึงสนามฝึกก็เจอกงอีกคนรายงานว่านางเอกต้องเป็นคนลอบวางเพลิงส่วนเยาวลักษณ์เพราะแคนที่ถูกหลีกงสั่งสอนแน่เตลิงธนูมาที่นางเอกเลยถามว่ามีอะไรจะพูดไหมนางเอกรีบบอกว่าเมื่อวานหลีกงถูกน้ำร้อนโดยบังเอิญนางไม่รู้ไม่เห็นจนฮ่องเต้ลดมือลงแต่ก็บอกว่านี่เพราะเห็นแก่ที่เราเพิ่งสงบศึกกันกับแคว้นเว่ยเต้โกรธเพราะส่วนเยาวลักษณ์เทียบเท่าศักดิ์ศรีของบ้านเมืองฮ่องเต้เป็นคนสร้างมันขึ้นมาแล้วก็สั่งสืบสวนให้ถึงที่สุดพระเอกกำลังจะก้าวออกไปแล้วแต่กุ้ยเฟยแม่พระเอกห้ามไว้บอกอย่าไปยุ่งไทจือเข้าไปขอทำคดีพระเอกก็ก้าวไปขอทำเช่นกันจนไทจือยังถามว่าพระเอกไม่เคยเห็นสนใจเรื่องบ้านเมืองนี่จะทำเพื่อนางเอกหรอสุดท้ายฮ่องเต้ให้ยิงธนูตัดสินกันไทจือเริ่มยิงก่อนใช้ธนู3 ดอกยิงพร้อมกันกลางเป้าแต่พระเอกเท่กว่าใช้แค่ดอกเดียวระเบิดกระเด็นไปหมดเลยค่ะหล่อเต้กับกุ้ยเฟยชอบใจแต่เต้ก็บอกว่าให้นางเอกเลือกเองแล้วกันว่าจะให้ใครพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้แล้วเดินจากไปนางเอกหน้านิ่งมากเดินผ่านพระเอกที่ก้มลงคำนับไปตบไทจือแล้วก็หันมาฟาดพระเอกเหมือนกันประกาศว่านางมีศักดิ์เป็นแม่ทั้งคู่ไม่ใช่รางวัลเดิมพันในการแข่งขันแล้วก็ไม่ใช่ของเล่นด้วยนางเอกเดินจากไปแต่ทั้งสองคนแอบยิ้มโอ้โหเลิศค่ะตบแบบใดให้ผู้ชายมีใจคะพระเอกหันมาบอกไทจือว่าถ้างั้นเราก็ต่างคนต่างสืบไม่สนแพ้ชนะแค่หาความจริงก็พอไทจือก็เอาด้วยเช่นกันพระเอกยังยิ้มไม่หยุดเลยนะคืนนั้นนางเอกมาเจอนายท่านที่หออันธการคราวนี้นายท่านเปิดตัวมาว่าเป็นไทจือนางเอกไม่แปลกใจสักนิดเพราะจำได้จากไฝเม็ดเล็กๆที่มือไทจือถามเสียงเย็นว่าทำเรื่องราวไม่จำเป็นมากมายไปทำไมพอนางเอกคุกเข่าบอกว่านางทำไปเพื่อหาข้อสอบจะได้ถวายตัวเร็วๆไทจือก็ไม่พอใจอีกสั่งว่าห้ามคุกเข่าให้ลืมสัญชาตญาณต่ำๆพวกนั้นซะนางเอกตอบเสียงนิ่งว่านางก็แค่นักฆ่าต่ำต้อยเป็นสตรีสูงศักดิ์ไม่ได้หรอกแต่ไทจือท่าทางโกรธเดินมากระชากคอเสื้อให้ดูว่าแผลเป็นพวกนั้นถูกพิษทำลายไปหมดแล้วเหลือแต่สันดานต่ำๆของนางในกระดูกคราวนี้นางเอกลุกมาตบไทจือเลยเรียกตัวเองว่าเป็นสนมของเต้แหมสมบทบาทมากไทจือด้านตาวาวพออกพอใจบอกว่ามิน่าล่ะพระเอกถึงสนใจนางเอกแหมบทมันพีคแล้วไทจือก็บอกว่าจะจัดการเรื่องคนวางเพลิงให้เองสั่งว่ากลางวันนี้ไม่ต้องสนว่าเกิดอะไรขึ้นใครทำถ้วยแตกเป็นสัญญาณก็ให้ฆ่าคนคนนั้นซะนางเอกน่าเครียดแต่ก็รับภารกิจไทจือคิดในใจว่าอะไรที่ตัวเองพอใจย่อมสูงสักหาได้เปรียบโอ้ยหลอน
พอนางเอกกลับมาอีหลานก็บอกว่าตอนนี้ทั้งวังกำลังวุ่นวายหาคนวางเพลิงถามว่าองค์ชาย5จะสงสัยไหมนางเอกคิดว่าตบไปขนาดนั้นน่าจะรอดแล้วมั้งแต่อีหลานใส่หน้าบอกว่านางเอกยังไม่เข้าใจผู้ชายดีพอที่ตบไปมีแต่จะกระตุ้นให้พวกนั้นสนใจละมากกว่าส่วนตอนนั้นพระเอกก็กำลังสั่งให้หมิงเอิญปลอมตัวเป็นคนวางเพลิงก่อความวุ่นวายให้นางเอกพ้นข้อสงสัยเพราะหมิงเอิญเก่งวิชาตัวเบาที่สุดไหนๆไทจืออยากเล่นเป็นนักสืบก็ให้สืบไปซะนางเอกน่าเครียดบอกอีหลานเรื่องที่นายท่านจะช่วยสั่งว่าให้ฆ่าคนที่ทำถ้วยแตกกลางวันนี้พอดีองค์หญิงน้อยเฉินซีเข้ามาน้องเป็นลูกบุญธรรมกุ้ยเฟยแล้วก็มาเชิญนางเอกไปกินข้าวกลางวันด้วยกันนางเอกกับอีหลานเนี่ยสบตากันทันทีที่โต๊ะอาหารกุ้ยเฟยให้คนทำอาหารแควนเว่ยมาให้นางเอกเครียดเลยแล้วก็จับตาดูทุกครั้งที่ถ้วยขยับพระเอกโผล่มาอีกคนนางเอกก็อึ้งนางเอกเอาแต่คิดถึงคำสั่งไทจือแล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงถ้วยแตกข้างหลังมีสาวใช้คนหนึ่งทำถ้วยตกแตกนางเอกกำลังจะหันไปดูแต่แล้วก็มีสาวใช้คนหนึ่งโยนถ้วยแตกข้างนางเอกแล้วพุ่งเอามีดจะไปฆ่ากุ้ยเฟยนางเอกรีบหยิบมีดบนโต๊ะขึ้นมาแต่พอหันหน้าไปก็ชะงักเพราะนี่คืออาจารย์ของนางเองอาจารย์ยิ้มให้เศร้าๆแล้วดึงมือนางเอกมาแทงมีดใส่ท้องโอ้ยกุ้ยเฟยเสียใจมากถามว่าทำไมต้องลงมือด้วยทั้งที่อยู่กันมาหลายปีอาจารย์กำลังจะตายแต่พูดว่านางแขนที่เคยถูกส่งไปสวนเยาวลักษณ์นางลงมือกับหลีกงกงไปแล้วเสียดายที่ไม่ได้เก็บกุ้ยเฟยด้วยก่อนจะหันมามองนางเอกที่น้ำตาคลอแล้วก็หมดลมหายใจนางเอกได้แต่ปาดน้ำตาส่วนพระเอกก็รีบเข้ามาดูแลนางเอกร้องไห้รีบบอกว่าไม่เป็นไรในใจคิดถึงที่อาจารย์เคยสั่งสอนตอนนั้นนางเอกเคยถามว่าทำไมนางเอกถึงออกดาบช้ากว่าอาจารย์เสมอทั้งที่นางแทบจะเป็นคนที่ทำภารกิจได้เนียนที่สุดแล้วอาจารย์ชื่อว่าตี้สื่อซานบอกว่านางเอกลงมือโดยไม่คิดว่าจะฆ่าคนนางเอกไม่เคยลงมือกับคนบริสุทธิ์เลยทุกครั้งก็เลยลังเลก่อนชักดาบว่าคนคนนั้นสมควรโดนฆ่าไหมแล้วยังเตือนนางเอกว่าเป็นนักฆ่าที่นี่ถ้าใจอ่อนต้องตายนะนางเอกกลับมานั่งเสียใจอยู่คนเดียวอีหลานเข้ามาบอกว่าอาจารย์นางเอกสมัครใจเองเพราะทั้งคู่รูปร่างคล้ายกันมากแบบนี้เท่านั้นฮ่องเต้ถึงจะไม่สงสัยแล้วยังซื้อใจกุ้ยเฟยได้อีกต่างหากแต่นางเอกกลับบอกว่าที่นางเศร้าคืออาจารย์ทำภารกิจเสร็จหมดแล้วแต่ก็ต้องตายอยู่ดีสุดท้ายแล้วพวกเราจะได้สิ่งที่ต้องการจริงไหมนางเอกท่าทางเศร้ามากภาพแสงสีเสียงก็คือสวยสุดๆพระเอกกับองค์หญิงน้อยเข้ามาหาน้องเอาปลาตัวเล็กๆมาให้บอกว่าขอบคุณที่ช่วยแม่นางเอกรับไว้แล้วพระเอกก็ให้อีหลานพาน้องออกไปเล่นก่อนพระเอกเทเล่าให้นางเอกบอกว่าพ้นคดีแล้วต้องฉลองแล้วพระเอกก็ยกมือขึ้นมาหน้าตัวเองเพื่อดูแค่ตานางเอกบอกว่าทำไมตานางเอกเหมือนกำลังร้องไห้มากกว่านางเอกหลบตาพูดว่านางไม่ชอบยิ้มพอนานๆไปก็ลืมแล้วว่าต้องยิ้มยังไงพระเอกยิ้มบอกว่าวันนี้อากาศดีมากดอกไม้ออกดอกบานสะพรั่งแล้วก็มีปลาน้อยร่าเริงตัวนี้อีกควรยิ้มให้มากๆหน่อยนางเอกมองปลาแล้วบอกว่าถูกขังในที่แคบๆจะมีความสุขได้ไงพระเอกก็บอกถึงจะถูกขังแต่ยังมีทางออกแล้วพานางเอกมาปล่อยปลาที่ริมสระบอกว่าดูสิมันเป็นอิสระแล้วนะนางเอกหันไปมองหน้าพระเอกคิดถึงตอนที่นางได้รับการปล่อยตัวก็มีเด็กผู้ชายตัวน้อยคนหนึ่งมารอภาพนั้นค่อยๆซ้อนทับกันแล้วนางเอกก็เริ่มสงสัยว่าพระเอกคือคนที่ช่วยตัวเองไว้หรือเปล่าพระเอกเพิ่งจะยิ้มได้ไม่นานเจ้าปลาน้อยก็ถูกปลาใหญ่กินไปซะแล้วพระเอกจ่อยส่วนนางเอกก็พูดว่าเห็นไหมอิสระก็มีราคาที่ต้องจ่ายแต่พอหันหลังกลับมานางเอกก็แอบอมยิ้มที่หออันธการมีมือสังหารคนหนึ่งชื่อเทียนจิ๋วสังเกตได้แล้วว่านางเอกก็คือจุดอ่อนของไทจือแล้วก็สายตามีแผนอีหลานเล่าให้นางเอกฟังว่าหมิงเอิญมาหานางและก็ถามนิสัยความชอบนางเอกคิดว่าพระเอกอาจจะมีใจให้อีหลานหัวเราะว่าตัวนางเอกยังไม่เคยรับรู้เรื่องราวแบบนี้เอาไว้ภารกิจจบแล้วนายท่านปล่อยนางไปนางจะไปท่องโลกกว้างบ้างนางเอกสบตาถามว่าแล้วถ้านายท่านคือไทจือล่ะภารกิจจบไทจือขึ้นบัลลังก์พวกเรามีแต่ต้องถูกกำจัดเท่านั้นอีหลานเครียดว่าทุกคนต้องตายแน่แต่นางเอกสายตาแข็งกร้าวจับมืออีหลานบอกว่าโชคชะตาอยู่ในมือเราพวกเราต้องหาทางรอดด้วยตัวเองจิ๋วกงกงขันทีข้างกายเต้มาหาพระเอกบอกว่ามีเรื่องสำคัญขององค์หญิงอาปี้เหย่ามารายงานแป๊บเดียวพระเอกก็เชิญนางเอกมาหานางเอกเห็นหน้าเทียนจิ๋วที่อยู่ในฐานะจิ๋วกงกงก็บอกว่านางไม่รู้จักจิ๋วกงกงเรียกนางเอกด้วยชื่อทันทีพระเอกก็บอกว่าชื่อนี้คือมือสังหารหมายเลข17ของหออันธการนะนางเอกหัวเราะบอกว่าไร้สาระพระเอกเดินลงมาบอกว่าถ้าวันนี้คุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องออกไปจากที่นี่แล้วก็เรียกทหารเข้ามานางเอกหันมาถามจิ๋วกงกงว่ามีหลักฐานหรอจิ๋วกงกงแฉเลยว่านาง
เอกเคยเป็นนักสู้ในตลาดมืดตัวเองก็คือคนที่ไปหลอกว่าจะพาไปเจอแม่แล้วพานางเข้าหออันธการบอกว่ายังมีหนังสือไถ่ตัวนางเอกอยู่เลยนางเอกน่าเครียดจิ๋วกงกงยังพูดต่อว่านางเอกคือคนโปรดของนายท่านอันธการใช้ชีวิตนางเอกแลกกับการล่อพวกนั้นออกมากำจัดให้หมดรับรองว่าพระเอกได้ผลงานโดดเด่นจนถึงขั้นขึ้นบัลลังก์แน่นอนพระเอกหน้าตึงเดินไปดึงดาบมาจากทหารแต่ก็เดินผ่านนางเอกไปถามจิ๋วกงกงว่าตะกี้พูดว่าไงนะพระเอกโมโหตรงที่จิ๋วกงกงคิดจะเก็บนางเอกแล้วก็ฟาดคอจิ๋วกงกงตายคาที่โอ้ยเรื่องนี้มีคนตายทุกตอนเลยเว้ยแล้วก็บอกว่าจิ๋วกงกงหมิ่นเกียรติพระสนมนางเอกยังอึ้งหลังจากนั้นพระเอกก็มานั่งเดินหมักอยู่กับหมิงเอิญตั้งใจว่าถ้ามีคนตั้งใจใช้นางเอกเป็นดาบเพื่อโค่นล้มคนอื่นงั้นพระเอกจะปกป้องนางเอกเองกำจัดคนเบื้องหลังแทนเองโอ้โหพระเอกโคตรเท่ไทจือพานางเอกมาดูแม่นางเอกบนหอไกลๆนางเอกจำแม่ไม่ได้แต่จำได้ว่ามีตั๊กแตนสันเหมือนแม่ห้อยอยู่ที่คอนางเอกสะเทือนใจมากเพราะแม่เหมือนคนพเนจรคนหนึ่งไทจือยังถามเรื่องที่พระเอกไม่เชื่อเรื่องที่จิ๋วกงกงเล่าแต่กลับฆ่าทิ้งด้วยซ้ำหรือพระเอกไว้ใจนางเอกมากหรือนางเอกพูดอะไรออกไปมันขู่ให้นางเอกจำไว้ให้ดีว่าเป็นคนของตัวเองแล้วก็ให้ลูกน้องช่วยแม่นางเอกแม่เอาแม่เขามาขู่แต่จะใช่แม่ตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นางเอกกลับมาเล่าให้อีหลานฟังว่าไทจือกุมชีวิตแม่นางไว้อีก5 วันนางต้องถวายตัวอีกครั้งทั้งสองคนรู้ดีว่าตอนนั้นถ้านางเอกทำภารกิจสำเร็จก็ตายอยู่ดีอีหลานพูดขึ้นมาว่าพระเอกคือหมากที่อาจจะพลิกสถานการณ์ได้นะนางเอกไม่แน่ใจเพราะดูพระเอกไม่ออกอีหลานบอกว่าถ้าไม่มีพระเอกนางเอกคงตายไปแล้วบอกว่าพระเอกมีใจให้นางจริงๆแต่นางเอกไม่เชื่อว่าจะมีความจริงใจแบบนี้บนโลกอีหลานบอกว่าต้องลองดูถึงจะรู้ถามว่านางเอกลังเลเพราะทำใจไม่ได้หรอนางเอกเลยลุกขึ้นมาบอกว่านางใช้ชีวิตกับคมดาบมานานจนไม่รู้ว่าจะใช้ความจริงใจคนอื่นยังไงอีหลานบอกว่าแค่ให้พระเอกหาทางเลื่อนการถวายตัวไปก่อนเราจะได้มีเวลาคิดวางแผนหาทางออกจากหอกอันธการมากขึ้นจนนางเอกยอมเอาด้วยนางเอกดื่มเหล้าย้อมใจแต่ก็บอกอีหลานว่านางท่องบทไว้หมดแล้วไม่นานนางเอกก็มานั่งดื่มบนต้นไม้แบบสวยยั่วยวนฉากก็สวยสุดๆเมายังไงให้สวยขนาดนี้พระเอกมาเจอก็บอกให้รีบลงมานางเอกเอาเท้าปัดมือพระเอกบอกให้หันหลังไปก่อนแล้วนางเอกก็เล่าเรื่องที่นางต้องถวายตัวภายใน5 วันนางเสียใจแล้วเพราะนางตกหลุมรักคนคนหนึ่งพระเอกถามเงียบๆว่าใครนางเอกก็บอกว่าไม่ใช่ฮองเต้แน่พระเอกน่าจะรู้จักดีเป็นคนหน้าตาดีมีวรยุทธ์แล้วก็ช่วยนางเสมอเสียดายที่นางต้องแต่งกับพ่อคนนี้ตอนนี้พระเอกก็หันมามองหน้านางเอกเลยค่ะนางเอกจ้องตาบอกว่าถ้ารู้แต่แรกว่าจะตกหลุมรักคนนี้นางคงฟาดผู้ชายสลบซ่อนไว้ชั่วชีวิตจนพระเอกแอบยิ้มแล้วนางเอกก็ร่วงลงมาในอ้อมกอดพระเอกเลยค่ะโอ้โหนางเอกรีบอ้อนว่านางไม่อยากถวายตัวถ้าเกิดคนคนนั้นรังเกียจนางล่ะแล้วก็บอกว่านางชอบพระเอกคราวนี้พระเอกก้มลงมามองหน้านางเอกเลยบอกว่าตัวเองก็มีใจถ้านางเอกเต็มใจแล้วก็จะพานางเอกก้าวข้ามขวากน้ำอุปสรรคทั้งปวงเอาไหมก้มลงมาจนเกือบจะจูบแล้วส่วนนางเอกตาโตด้วยความช็อกโอ้ยพระเอกหล่อมากที่จริงพระเอกแอบเห็นสคริปต์นางเอกข้างหลังก็เลยรู้ว่านางเอกเล่นละครอยู่โถพระเอกโคตรฉลาดตอนเกือบจะจูบกันพระเอกคว้าจอกเหล้ามาดื่มเองแล้วบอกว่านางเอกเมาแล้วดื่มให้มันน้อยๆหน่อยแล้วเดินหนีไปเลยนางเอกงงว่ายังไงนะแค่เนี้ยหรอ5 วันผ่านไปอีหลานเครียดมากถามนางเอกว่าตกลงวันนั้นมันยังไงแน่นางเอกคิดภาพวันนั้นแล้วบอกไม่รู้เหมือนกันกงมารับนางเอกไปถวายตัวแล้วคนสนิทให้จื่อมารายงานว่าสับเปลี่ยนองครักษ์รักษาพระองค์ของเต้ไว้เรียบร้อยหลังเต้ตายก็จะคุมวังหลวงทั้งหมดได้ทันทีถามว่านางเอกกับอีหลานจะเอายังไงไทจือตอบทันทีว่าให้นางเอกแขวนคอซะส่วนอีหลานก็ฟังไปพร้อมกันคนสนิทเลยบอกว่ายาตายปลอมๆมันมีแค่เม็ดเดียวไทจือจะให้ใครใช้ไทจือท่าทางอยากเก็บนางเอกไว้นั่นแหละแล้วก็พูดกับลมกับฟ้าบอกเต้ว่าจะปกครองแคว้นฉีต่อไปให้ดีแน่ฝ่ายพระเอกก็วางแผนบางอย่างเช่นกันในคืนนี้ในที่สุดนางเอกก็เข้ามาถวายตัวเต้เดินมาท่าทางพอใจที่นางเอกดูผอมลงแล้วก็เชื่อฟังมากฮองเต้สั่งให้นางเอกถอดชุดคลุมให้แต่พอขึ้นเตียงจู่ๆเต้ก็กระอักเลือดล้มลงนางเอกตกใจรีบเรียกหาคนเข้ามาดูพระเอกเป็นคนเปิดประตูมาคนแรกจนนางเอกยิ้มให้เบาๆส่วนพระเอกก็พยักหน้านิดๆแล้วรีบเดินไปดูเต้ไทจื่อเดินตามมาอีกคนสีหน้าท่าทางน่ากลัวมากหมอหลวงบอกว่าเต้ป่วยเพราะทำงานหนักมานานช่วงนี้ให้พักผ่อนห้ามร่วมเตียงกินยาบำรุงปี2 ปีก็จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมพอหมอออกไปไทจื่อก็แขวะพระเอกเลยว่าตำหนักอยู่ตั้งไกลยังมาถึงนี่ไวกว่าตัวเองอีกนะข่าวไวจริงส่วนพระเอกก็ส่วนว่าไทจื่อเห็นเต้ร่างกายไม่เป็นไรทำไมดูผิดหวัง2 คนนี้เกือบลงมือกันแล้วจนเต้ด่าว่าเต้ยังไม่ตายโว้ย
วันรุ่งขึ้นนางเอกมาหากุ้ยเฟยที่ตำหนักแต่เจอพระเอกยืนรออยู่พระเอกก็เจอแม่เรียกมาเหมือนกันทั้งสองคนยืนรอกุ้ยเฟยท่าทางอึกอักเหมือนเขินแต่ไม่กล้าพูดได้แต่แอบมองกันไปมาพระเอกทนไม่ไหวหันมาพูดก่อนบอกว่าเพราะรู้ว่านางเอกไม่อยากถวายตัวพระเอกก็เลยไม่มีทางเลือกต้องลงมือกับฮ่องเต้เองที่แท้พระเอกแอบสลับเปลี่ยนทูบนางเอกตกใจถามว่าแค่การถวายตัวของนางคุ้มค่าให้เสี่ยงหรอแต่พระเอกอมยิ้มบอกว่าอะไรที่เป็นความต้องการของนางเอกย่อมคุ้มค่าจนนางเอกเงียบไปเลยพระเอกรีบบอกว่าอย่าโทษตัวเองทั้งหมดนี้พระเอกตั้งใจเองทั้งหมดพอดีกุยเฟยเข้ามาแล้วก็ปลอบใจนางเอกว่าช่วงนี้ในวังวุ่นวายมากถ้ามีใครหาเรื่องให้มาหากุยเฟยได้แล้วก็เรียกพระเอกเข้าไปคุยกัน2 คนนางเอกเกือบตามมาแล้วแต่พระเอกรีบห้ามไว้กุยเฟยเรียกพระเอกมาดุยกใหญ่ว่าเต้ไม่สบายถ้าไทจือขึ้นครองบัลลังก์ขึ้นมาเรา2 แม่ลูกต้องแย่แน่ต่อไปมีหวังต้องพึ่งสนมอย่างนางเอกแล้วมั้งแม่เอาแต่บ่นแต่พระเอกแอบสบตากับนางเอกผ่านกระจกแล้วก็ขำกัน2 คนคืนนั้นไทจือเรียกนางเอกมาที่หออันธการแต่พอมาถึงแล้วก็ให้คนรัดคอนางเอกทันทีเพื่อบีบให้อีหลานพูดว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่อีหลานถูกทรมานยังไงก็ไม่ยอมพูดแต่พอเห็นนางเอกเป็นอันตรายก็บอกว่าเรื่องที่เกิดกับเต้ทั้ง2 คนไม่รู้เรื่องเลยพระเอกต่างหากที่เป็นคนทำอีหลานบอกว่าพระเอกชอบนางเอกเลยไม่อยากให้นางเอกถวายตัวจนไทจือปรีดว่านางเอกเก่งจริงนะที่ทำให้พระเอกมีใจถึงกับวางยาฮ่องเต้ได้แล้วถามว่านางเอกก็มีใจให้พระเอกเหมือนกันหรือไงสั่งให้นางเอกทำภารกิจใหม่คือหาหลักฐานเอาผิดพระเอกให้ได้นางเอกกลับมาทำแผลให้อีหลานนางรู้ตัวว่าเป็นหมากที่ถูกไทจือทิ้งแล้วถามว่านางเอกโกรธไหมที่พูดเรื่องพระเอกขึ้นมานางเอกบอกว่าไม่โกรธเลยเพราะยังไงวันหนึ่งเรื่องนี้ก็ต้องแดงอยู่ดีไทจือเริ่มสงสัยพวกเราแล้วโชคดีที่ช่วงนี้ไทจือยังไม่กล้าลงมืออะไรตอนนี้พวกเรายังพอมีเวลาหายาถอนพิษอีหลานบอกว่านางเคยเจอหมอยาที่สามารถปรุงยาถอนพิษได้แต่ต้องใช้พิษเป็นส่วนผสมนางเอกยิ่งมีความหวังบอกว่าเอาไว้พวกเราหาทางทำยาได้ก็ออกไปมีชีวิตบนโลกนี้อย่างสง่างามกันดีกว่าทั้ง2 คนก็ตกลงกันว่าเข้ามาด้วยกันก็ต้องรอดออกไปด้วยกันในเมื่อโลกนี้มันโหดร้ายกับผู้หญิงเราก็จะหาทางสร้างเส้นทางให้ตัวเองกันขึ้นมาแล้วนางเอกก็ตั้งใจจะไปหาพระเอกตามที่ไทจือสั่งกลางดึกพระเอกนั่งวาดรูปนางเอกอยู่กุยเฟยเข้ามาหาพูดเรื่องอาการป่วยของฮ่องเต้เพราะนางสงสัยว่าอาจจะเป็นฝีมือนางเอกแต่พระเอกบอกเลยว่าไม่ใช่ตัวเองต่างหากที่เป็นคนทำพระเอกเปลี่ยนทูปสงบจิตของเต้เพราะไม่อยากให้นางเอกถวายตัวจนกุยเฟยปรี๊ดถามว่าชอบนางเอกหรือไงถึงทำแบบนี้ตอนนั้นนางเอกก็มาแอบฟังอยู่นอกประตูพอดีพระเอกบอกแม่ว่านางเอกไม่สมควรอยู่ในวังนี้ตั้งแต่แรกแล้วทุกอย่างที่ทำไปนางเอกก็ไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำยืนยันว่ายานั้นแค่ไปขัดกับยาบำรุงที่เต้เคยกินกุยเฟยยิ่งโมโหตบพระเอกไปทีนึงถามว่าถูกนางเอกทำยาเสน่ห์ใส่ให้หรือยังไงพระเอกก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันตั้งแต่เด็กตัวเองอยู่ในวังนี้ก็มีแต่สายตาทั้งเศร้าและหวาดกลัวทั้งเจ้าเล่ห์และยอมจำนนมีนางเอกเท่านั้นที่แม้จะอยู่ท่ามกลางความมืดก็ไม่ยอมจำนนกับอะไรทั้งสิ้นในใจพระเอกเห็นภาพนางเอกตอนที่ยังเป็นเด็กและอยู่ในสนามประลองมืดด้วยซ้ำไม่ว่ากุยเฟยจะพูดยังไงพระเอกก็บอกว่าให้ตัวเองเลิกสนใจนางเอกทำไม่ได้จริงๆนางเอกฟังทั้งหมดแล้วก็อึ้งตาโตคิดในใจว่านางจะทำยังไงกับเรื่องที่ไทจือสั่งมาดีกลางดึกนางเอกมาหาไทจือบอกว่าตัวเองไร้ความสามารถเชิญพระเอกมาไม่ได้ก่อนหน้านี้นางเอกบอกอีหลานว่านางจะไปเอายาพิษมาจากห้องทรมานแล้วก็ไม่สามารถให้พระเอกมาเสี่ยงอันตรายกับนางได้อีกแล้วตัดมาปัจจุบันไทจือรู้ทันว่านางเอกไม่อยากลงมือกับพระเอกเลยทำใส่ตาเจ้าเล่ห์บอกว่าจะเชิญพระเอกมาเองแล้วใช้งูเสน่หากัดเข้าไปที่คอนางเอกก่อนจะส่งกงไปเชิญพระเอกมาเจอที่สวนพระเอกมาเจอนางเอกสภาพกำลังล้มลงก็เลยรีบอุ้มนางเอกออกไปใกล้กันนั้นมีพวกทหารเดินอยู่พระเอกก็ส่งซิกให้หมิงเอิญรีบออกไปจัดการพระเอกอุ้มนางเอกมาวางไว้ที่เตียงในห้องพักแถวนั้นนางเอกท่าทางทุรนทุรายพอหันไปเห็นพระเอกก็บุกไปจูบที่ซอกคอเลยฝ่ายไทจือก็พาไต่เท้าวังเสนาบดีฝ่ายทหารพร้อมกับคนมากมายบุกมาบอกว่าเห็นนางเอกกับพระเอกแอบนัดพบกันไม่นานก็มีทหารวิ่งเข้ามาพร้อมหยกประจำตัวพระเอกที่เก็บได้ไทจืออมยิ้มเย็นกะว่าแผนสำเร็จแน่ในห้องนางเอกคือรุกพระเอกหนักมากแต่แล้วพระเอกก็หันไปจูบซอกคอนางเอกเช่นกันพอไทจือโผล่มาปรากฏว่าไม่เจอใครอยู่ในห้องสักคนสมน้ำหน้า
พอไทจือออกมาก็เจอพระเอกเดินชิวเข้ามาหาบอกว่าเพิ่งมาฝึกวรยุทธ์ที่นี่แล้วก็ทำป้ายหยกตกไว้ไทจือรีตามองแต่ก็คืนป้ายหยกให้พระเอกตะโกนตามหลังไปอีกนะว่าขอบคุณมากที่แท้ก่อนหน้านี้พระเอกเห็นแล้วว่าที่คอนางเอกมีรอยถูกงูกัดพระเอกก็เลยดูดเอาเลือดพิษออกมาให้โอ้ยคนดีไปไหนคะเนี่ยพอนางเอกได้สติรู้ตัวก็ตาเหลือกผลักพระเอกออกไปเลยแล้วถามว่ามาที่นี่ทำไมถ้าพระเอกไม่มานางก็ไม่มีอันตรายหรอกจนพระเอกหน้าจ่อยโถนางเอกอึดอัดแต่ก็บอกพระเอกเหมือนเดิมว่าอย่าคิดเกินเลยจนพระเอกพูดเสียงเบาว่าจะส่งนางเอกกลับห้องเองหมิงเอิญเข้ามารายงานพอดีว่าที่นี่มีทางลับแล้วพาทั้งคู่ออกไปได้ก่อนหน้านี้พระเอกเห็นแล้วว่าไทจือโผล่มาก็เลยให้หมิงเอิญเอาหยกไปโยนไว้เพื่อล่อไทจือพระเอกน่าเครียดคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็สั่งหมิงเอิญให้ไปสืบที่มาของมีดใบหลิวที่นางเอกใช้เก็บหลีกงในสวนเยาวลักษณ์สรุปว่าเรื่องวันนี้นางเอกก็รอดไปได้ไม่นานนางเอกก็แอบเข้ามาตามหายาพิษในห้องทรมานอยู่ๆสือปานักฆ่าอีกคนก็เข้ามาเพราะนางก็เพิ่งได้ภารกิจให้เข้ามาอยู่ในวังหลวงแล้วจับตาดูพระเอกอีกคนแต่คืนนี้นางทำงานพลาดเพราะเห็นว่านางเอกกำลังหายาพิษโมจุยก็รีบเตือนว่ายานี้ถ้ากินซ้ำซ้อนก็ไปเลยนะแล้วยังถามถึงอาจารย์ด้วยนางเอกหันมาทำหน้าเย็นชาบอกว่าเลิกคิดถึงอดีตแล้วหาทางเอาตัวรอดชีวิตออกไปดีกว่าไทจือเดินหน้าหดเข้ามาเพราะคิดว่านางเอกมีใจให้พระเอกแล้วเอาชีวิตแม่นางเอกมาขู่นางเอกบอกว่านางเป็นแค่นักฆ่าต่ำต้อยไทจือก็บอกว่านางเอกต้องเป็นสนมที่สูงศักดิ์สิแล้วชักดาบออกมาจะฆ่าสื่อปาทิ้งนางเอกจับมือห้ามไว้จ้องหน้าพูดว่านักฆ่าต้องตายในมือศัตรูก็คือนางเอกห่วงเพื่อนนั่นแหละไทจือก็ดูออกเลยหันมาบีบคอนางเอกแทนสื่อปารีบห้ามไทจือแล้วก็รับยาพิษด้วยตัวเองนางเอกได้แต่ทนเห็นเพื่อนถูกจับกรอกยาพิษแล้วไทจือมันก็จากไปเร็วโคตรนางเอกได้แต่นั่งลงร้องไห้ส่วนสื่อปากำลังจะตายแต่ก็บอกนางเอกว่านางช่วยหายาพิษให้แล้วนะสะเทือนใจเวอร์ยอมกินยาพิษเพื่อให้นางเอกได้ยานั้นไปแล้วยังหยิบมีดใส่มือนางเอกชี้ที่ท้องตัวเองก่อนจะหมดลมนางเอกร้องไห้แบบสุดกลั้นมือสั่นมากแต่สุดท้ายก็ต้องทำเพื่อยาเม็ดนั้นแล้วก็ได้แต่ขอโทษเพื่อนสัญญาว่าวันหนึ่งจะพานางกลับบ้านให้ได้นางเอกเอายาพิษโมจุยมาให้อีหลานดูแต่ก็ยังต้องหาทางส่งอีหลานออกไปเจอหมอยานางเอกอยากทำลายหออุณทการทิ้งเพราะไม่อยากให้ต้องมีสตรีที่ต้องเจอชีวิตโหดร้ายแบบนี้อีกนี่คือสิ่งที่นางติดค้างไว้แล้วขอให้อีหลานช่วยนางทำเสน่ห์ให้เต้หลงรักมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นนางถึงจะโค่นล้มอำนาจไทจือได้แล้วยังบอกว่าไม่รู้ว่านางจะรอดออกไปไหมถ้าไม่รอดฝากให้อีหลานดูแลแม่ด้วยอีหลานไม่อยากทิ้งนางเอกไปแต่นางเอกบอกว่านี่คือความหวังแล้วทั้งสองคนก็จับมือกันตั้งใจว่าวันหนึ่งจะช่วยพี่น้องทุกคนออกมาให้ได้3 วันต่อมาจู่ๆกุ้ยเฟยก็เรียกพระเอกมาเจอบอกให้ช่วยเลือกของขวัญให้นางเอกหน่อยวันนี้นางเอกจะไปถวายตัวแล้วพระเอกใส่ตาเจ็บปวดมากหยิบสร้อยประคำขึ้นมาส่งแล้วก็วิ่งออกไปเลยที่จริงกุ้ยเฟยทำแบบนี้เพราะอยากให้พระเอกตัดใจกลางดึกระหว่างที่นางเอกกำลังเดินไปถวายตัวพระเอกก็วิ่งตามมาเรียกชื่อนางเอกไว้นางเอกได้ยินเสียงพระเอกก็ถอนหายใจบอกว่ายังไงก็ต้องพูดให้ชัดเจนส่วนพระเอกวิ่งแบบเต็มฝีเท้าแล้วก็รีบมาขวางนางเอกยื่นสร้อยให้บอกว่ากุ้ยเฟยฝากมานางเอกให้อีหลานพาคนอื่นออกไปก่อนแล้วหันไปหยิบสร้อยจากมือพระเอกทั้งสองคนท่าทางไม่อยากจะปล่อยมือสุดท้ายนางเอกหยิบสร้อยมาแล้วถามว่ามีอะไรอีกไหมพระเอกอึ้งนางเอกก็เลยสั่งให้จูบนางจนพระเอกตกใจนางเอกเป็นฝ่ายโน้มคอพระเอกมาจูบพระเอกค่อยยกมือขึ้นมาแต่ก็ไม่กล้าจับจู่ๆนางเอกก็ถอยออกไปถามว่าพอใจหรือยังเลิกคาดหวังได้แล้วเต้กำลังรอนางอยู่แล้วก็เดินจากไปเลยทิ้งพระเอกให้ยืนน้ำตาซึมสุดท้ายแม้แต่ชายเสื้อนางเอกพระเอกก็คว้าเอาไว้ไม่ได้พระเอกเดินกลับไปด้วยท่าทางเศร้ามากนางเอกขึ้นไปรอบนเตียงเต้ก็เข้ามาเล่นด้วยเหมือนหมาล่าเหยื่อท่าทางโรคจิตแต่ทั้งหมดแล้วคือห้องเต้มโนไปเองนางเอกกับอีหลานใช้ยากระตุ้นราคาขั้นสูงสุดยานี้นางเอกได้มาจากห้องทรมานเป็นของหัวหน้าหอคนก่อนเอาไว้ใช้กระตุ้นการผสมพันธุ์หมูโอ้ยเรียกว่ายานี้จะทำให้ห้องเต้เลอะเลือนมโนไปเองอีหลานเป็นห่วงว่าพระเอกน่าจะเสียใจมากถามว่าจะบอกความจริงไหมแต่นางเอกบอกว่าไม่ต้องดีกว่าพระเอกเติบโตในแสงอาทิตย์ที่บริสุทธิ์และงดงามเรื่องชั่วๆแบบนี้อย่าให้พระเอกรู้เลยอีหลานอมยิ้มบอกว่าพวกเราสิที่เหมือนหนูที่เกิดและอาศัยอยู่ในท่อสกปรกนางเอกตาวาวบอกว่านางจะฉีกท้องฟ้าให้ขาดให้แสงตะวันสัดส่องเข้ามาในที่มืดมิดเหล่านี้แล้วสองคนนี้ก็ชนเหล้ากันนางเอกยิ้มเกรี่ยมพูดว่าให้ไทจือรอเถอะความสนุกกำลังจะเริ่มต้นแล้วเช้าวันต่อมาพระเอกกลับมาก็เอาแต่ดูรูปนางเอกแล้วก็เมาไม่หยุดหมิงเอิญเป็นห่วงแล้วก็เข้ามารายงานว่าคนที่เป็นเจ้าของเหมืองแร่เพชรที่ผลิตใบมีดหลิวก็คือไทจือนั่นเอง
พระเอกคิดไม่นานก็รู้แล้วว่าไทจือคือนายท่านเจ้าของหออุณฑการตัวจริงพระเอกใส่ตาเข้มมากสั่งหมิงเอิญให้สืบให้ละเอียดเพราะจะตัดรากถอนโคนหออุณฑการให้ได้ฝ่ายนางเอกตอนนี้ก็ขึ้นแท่นเป็นสนมรักของเต้นางเอกใช้เสน่ห์ทำเป็นร้องไห้บอกว่ามีคนรังแกแต่ไม่ยอมพูดรายละเอียดจนเต้อนุญาตให้ลงโทษคนที่มาปากมากกับนางเอกได้นางเอกยังขอส่งของกลับไปหาแม่ที่แคว้นเว่ยทำเป็นกตัญญูรู้คุณจนฮ่องเต้ซึ้งบอกว่าจะส่งทูตออกไปให้เองคือฮ่องเต้ปลื้มที่รู้สึกว่าอยู่กับนางเอกแล้วกระชุ่มกระชวยเหมือนกลับเป็นหนุ่มอีกครั้งอีหลานได้ฟังแล้วก็ขำแรงแต่ก็ยังห่วงเหมือนกันเพราะไทจือไม่ปล่อยนางเอกไว้แน่นางเอกชิลมากบอกว่าคนที่ต้องดิ้นคืออีกฝ่ายตั้งหากแล้วให้อีหลานไปเตรียมตัวออกนอกเมืองไม่นานลูกน้องไทจือก็ตามมาถึงที่จริงๆมาถึงก็ตาแข็งสั่งให้นางเอกไปหาไทจือเดี๋ยวนี้แต่นางเอกใจเย็นกว่าให้อีหลานใช้ไม้ตบปากมันซะเลยสะใจมากอีหลานก็ด่าไปตบไปบอกว่าปกติไม่เห็นพวกนางเป็นคนคราวนี้ถึงตานางมั่งแล้วนางเอกเดินมาอ้างคำสั่งเต้ให้อีหลานจัดไปชุดใหญ่จนมันโมโหมากจะพุ่งมาหาเรื่องก็เจอนางเอกเอาปิ่นแทงหัวใจสวนบอกให้มันไปรับกรรมในนรกซะมันก็คือคนที่ฆ่าองค์หญิงตัวจริงตายตอนแรกๆนั่นเองโอ้โหพวกทหารกรูกันเข้ามานางเอกก็แกล้งกรี๊ดบอกนางถูกลอบสังหารในที่สุดเรื่องนี้ก็ไปถึงหูเต้อีหลานรีบรายงานว่าลูกน้องไทจือชอบพูดอะไรกำกวมถึงก็บอกว่านางเอกไม่มีค่าคู่ควรจะอยู่นี่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อด้วยซ้ำไทจือได้แต่กำหมัดนางเอกรีบออกมาพูดว่าคนคนนี้หน้าเหมือนนักฆ่าที่เคยพยายามลอบสังหารนางตอนที่เข้ามาที่แคว้นใหม่ๆพระเอกก็ช่วยขยี้ว่าเรื่องนี้ต้องมีลับลมคมในแน่ขอเป็นคนสืบคดีนี้ด้วยตัวเองปลายตามองไทจือบอกว่าดูแลลูกน้องได้ไม่ดีฮ่องเต้อนุญาตให้พระเอกนางเอกจัดการเรื่องนี้ได้แล้วยังดุไทจือชุดใหญ่พระเอกนางเอกแอบส่งสายตาให้กันแบบรู้ใจมากสะใจโคตรตอนบ่ายไทจือเดินตามมาหาเรื่องนางเอกเอาแม่นางเอกมาขู่อีกแล้วแต่นางเอกจ้องตาตอบเสียงเย็นว่าเพื่อความปลอดภัยของไทจือก็ดูแลแม่นางให้ดีกว่านางเอกจ้องตากลับไม่กลัวจนไทจือต้องเดินหนีไปคำนั้นนางเอกฝากฝังให้อีหลานไปรับแม่นางหลังออกจากวังแล้วก็บอกว่ากลับถึงแคว้นเว่ยเมื่อไหร่ให้รีบหนีไปซะจู่ๆพระเอกก็โผล่มาเอาชุนฉานบ่าวที่เคยถูกทรมานที่สวนเยาวลักษณ์มาให้ช่วยดูแลนางเอกบอกว่ากุ้ยเฟยเป็นคนฝากมาแถมยังพูดว่าจะฝากองครักษ์ 2-3 คนติดตามขบวนไปอีกพระเอกใส่ใจมากนางเอกได้แต่หน้าเศร้าคิดว่านางติดค้างพระเอกมากไม่เหลือเกินจนไม่รู้จะชดใช้ยังไงหมดไทจือมาจุดธูปเคารพภาพเหมือนของแม่หรืออดีตฮองเฮาตั้งแต่เด็กนางก็เลี้ยงไทจือมาแบบโหดร้ายคอยเปรียบเทียบกับพระเอกที่เก่งกว่าตลอดแล้วก็พูดแต่จะให้ไทจือเป็นตัวแทนสกุลเซี่ยที่อยู่เบื้องหลังนางเห็นไทจือใจอ่อนกับแม่นมก็ฆ่าแม่นมทิ้งต่อหน้าต่อตาแหมความจิตนี้ได้มาจากแม่นี่เองไทจือยังมีผ้าเปื้อนเลือดผืนหนึ่งที่เก็บใส่กล่องเอาไว้อย่างดีมีครั้งหนึ่งไทจือโดนแม่จับขังคุกตอนนั้นนางเอกเป็นเด็ก10 ขวบเอาอาหารมาให้แล้วก็ใช้ผ้านี้พันแผลให้ด้วยไทจือแผลงฤทธิ์ไม่ยอมกินข้าวปลาทิ้งแล้วยังเรียกนางเอกเป็นหมาก็เจอนางเอกด่ากลับตั้งแต่นั้นมาไทจือก็แอบเก็บผ้าผืนนี้ไว้พอได้ข่าวว่านางเอกส่งอีหลานออกไปรับแม่ก็ให้องครักษ์ปิดทางเข้าออกเมืองหลวงทั้งหมดทันทีแล้วพอหันไปเห็นรูปแม่ก็คว้าทุบที่ตัวเองเพิ่งจุดปาทิ้งใส่ตาคลุ้มคลั่งบอกว่าทุกวันนี้สกุลเซี่ยต้องพึ่งมันต่างหากโอ๊ยน่ากลัวโคตรเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ได้ข่าวเช่นกันที่แท้นางเอกลงทุนไปมากมายก็เพื่อพาผู้หญิงคนนี้ออกจากวังพระเอกเดาได้ว่าต้องเป็นแม่นางเอกแง่ๆแล้วพระเอกก็น่าเครียดลุกขึ้นมาจะหาทางไปช่วยแม่นางเอกกับอีหลันให้ได้แต่กุ้ยเฟยเดินมาขวางซะก่อนบอกว่ามะรืนนี้จะจัดงานเลี้ยงเพื่อเชิญสตรีสูงศักดิ์มาให้พระเอกดูตัวสั่งห้ามพระเอกขัดขืนแถมยังบอกว่านางถูกใจแม่นางหวังลูกของใต้เท้าหวังแล้วด้วยแม่นางหวังคนนี้เป็นเพื่อนเล่นกับพระเอกมาตั้งแต่เด็กพระเอกท้วงว่าใต้เท้าหวังเป็นคนของไทจือแต่แม่ไม่สนบอกว่าแต่งงานแล้วก็เป็นคนของพระเอกเองนั่นแหละถึงวันงานเลี้ยงฮ่องเต้เชิญองค์ชายและขุนนางรวมทั้งอันกัวกงน้าของไทจือมาด้วยทุกคนเพิ่งจะดื่มเหล้ากันแม่นางหวังก็พุ่งเข้ามาพร้อมกับเข็มทิศทำนายคือน้องใส่มูเตลูแล้วก็ทำนายแม่นมากเรียกว่าไปฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กเป็นนักพยากรณ์ที่มีพรสวรรค์ที่สุดท่าทางเหมือนจะเป็นลางร้ายแต่แม่นางหวังกลับพูดว่านางเอกคือพรอันยิ่งใหญ่จะทำให้แคว้นฉี่เจริญรุ่งเรืองนางเอกยังอมยิ้มแห้งๆเหมือนไม่ค่อยมั่นใจวันนั้นฮ่องเต้อารมณ์ดีเมาหนักกลับไปก่อนพระเอกเห็นนางเอกยืนอยู่ก็จะเข้าไปคุยด้วยแต่ถูกไทจือขวางไว้เชิญมาดื่มด้วยกันพระเอกหันไปอีกทีนางเอกก็ไม่อยู่ซะแล้วนางเอกกำลังจะกลับแต่ก็เจอแม่นางหวังมาดักรอบอกว่าชะตานางเอกคือดวง7 พิฆาตเกิดมาเพื่อเป็นกบฏแข็งแกร่ง
เกินไปต้องยากลำบากไปครึ่งชีวิตแม่นางหวังรู้ว่านางเอกต้องไม่ใช่องค์หญิงแน่นางเอกหันมาจ้องตาถามว่าเมื่อกี้ช่วยนางไว้ทำไมแม่นางหวังก็บอกว่าเป็นเพราะพระเอกชอบนางเอกมากไงฝ่ายไทจือก็พูดกับพระเอกเป็นในๆว่าให้เลิกหวังเรื่องนางเอกได้แล้วเอาเรื่องที่พระเอกเคยวางยาเต้มาขู่บอกว่าถึงพระเอกจะเป็นลูกชายคนโปรดเต้จะไม่เป็นไรแต่คนที่อยู่ในใจอาจจะไม่รอดก็ได้นะสองคนนี้หยุมหัวกันไม่เลิกแม่นางหวังบอกนางเอกว่านางไม่อยากเห็นพระเอกเสียใจแต่นางเอกไม่ยอมรับสักเรื่องพูดว่านางแค่อยากมีชีวิตรอดต่อไปเท่านั้นแม่นางหวังก็ยังทำนายต่ออีกว่าแคว้นฉีใกล้ล่มสลายแล้วและต้องล่มสลายอยู่ในมือนางเอกแน่นอนตอนนั้นเองพระเอกที่ดื่มกับไทจือก็กระอักเลือดออกมาจนวุ่นวายกันไปหมดสรุปงานนี้พระเอกวางยาตัวเองโอ๊ยอันตรายมากแต่ก็ทำให้ไทจือถูกขังอยู่ในจวนออกไปไหนไม่ได้พระเอกรีบสั่งให้เปลี่ยนทหารรักษาพระองค์ให้เป็นคนของตัวเองให้หมดจะได้ส่งอีหลานออกนอกเมืองไปพระเอกยังอดถามหมิงเอินไม่ได้ว่านางเอกแวะมาไหมพอรู้ว่านางเอกไม่มาก็ทำหน้าเซ็งแต่พอเดินไปเปิดประตูก็เห็นนางเอกมายืนรออยู่พระเอกนี่อมยิ้มเลยค่ะวันต่อมาแม่นางหวังมาหานางเอกเอาดอกไม้สดมากมายมาให้บอกขออวยพรให้นางมีชีวิตที่สงบสุขสดใสตลอดไปนางเอกท่าทางชอบมากแม่นางหวังก็ยังขอให้เล่านิทานให้นางฟังหน่อยนางเอกงงแม่นางหวังก็โดดขึ้นมานั่งโต๊ะบอกนางชอบฟังเรื่องเมาท์มอยที่สุดนางเอกก็เลยกระซิบเล่าเรื่องในวังให้ฟังเกี่ยวกับคนบ้าตัณหามากรักสองคนนี้วางแผนอะไรกันอยู่หรือเปล่าไม่นานหลังจากนั้นไต้เท้าหวังที่มาเดินมากับเต้ก็เอ่ยปากว่าเรื่องที่พระเอกถูกวางยาแปลกประหลาดมากเกินไปเขาค้างไทจือจนเต้ชักจะหงุดหงิดไต้เท้าหวังรีบก้มลงคุกเข่าบอกว่าได้ยินเรื่องซุบซิบนินทามาไม่นานนางเอกก็ถูกเรียกตัวเข้าพบคือไต้เท้าหวังกล่าวหาว่านางเอกแอบมีสัมพันธ์กับองค์ชายในวังพระเอกรีบออกหน้ารับแทนเลยว่าเป็นไปไม่ได้ทุกคนโบยกันใหญ่ว่าพระเอกมีพิรุธแม่นางหวังก็เข้าวังมาด้วยวันนี้เช่นกันนะส่วนนางเอกตีหน้าเศร้าบอกนางยอมตายถ้าทำให้พวกคุณนางพอใจทุกคนเถียงกันไม่หยุดจนฮ่องเต้สั่งให้ไปค้นหลักฐานมาไทจือท่าทางลำพองสุดๆไม่นานกงก็กลับมาพร้อมกล่องไม้ในนั้นดันมีสร้อยข้อมือของไทจืออยู่ซะนี่พี่แกหุบยิ้มเลยส่วนฮ่องเต้ก็หาเรื่องด่าทันทีว่าไทจืออยากได้บัลลังก์ตัวเองมากนักหรือไงแล้วสั่งขังไทจือเอาไว้งานนี้นางเอกกับแม่นางหวังแอบสบตายิ้มให้กันด้วยค่ะนั่นไงสองสาวเขาวางแผนกันมาแล้วพอทุกคนออกไปหมดไทจือก็ลุกขึ้นมาเสียงเหี้ยมถามนางเอกว่ากล้าลงมือแบบนี้ไม่กลัวว่าจะถูกย้อนกลับบ้างหรอนางเอกส่วนว่านางก็เกิดมาในโคลนตมอยู่แล้วนางแทบรอไม่ไหวที่จะลากไทจือลงนรกไปด้วยกันสะใจพระเอกรีบวิ่งตามนางเอกไปคุยด้วยแต่นางเอกพูดเรียบๆว่าเรื่องบางเรื่องอย่ารู้เลยจะดีกว่าแล้วหนีไปเลยไต้เท้าหวังกลับมาตีลูกสาวไม่หยุดที่หลอกลวงพ่อไปให้ไร้ไทจือถามว่าจะทำลายสกุลของเราหรือไงแต่แม่นางหวังไม่สนบอกนางไม่ต้องการเป็นเครื่องสังเวยอีกแล้วนางยอมตายอย่างทรมานซะดีกว่าที่ผ่านมาผู้หญิงในแผ่นดินนี้ต้องใช้ชีวิตกันยังไงพ่อไม่เห็นหรอคนมีความสามารถแค่ไหนก็เป็นได้แค่แม่พันธุ์ให้พวกผู้ชายเท่านั้นผู้หญิงในสกุลเราก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือในเมื่อวันนี้ถึงตาที่นางต้องกลายเป็นหมากงั้นนางจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเองพอฟังแล้วอึ้งแต่ก็บอกว่าใครๆเขาก็ทำกันมาตั้งนานแล้วเจอลูกสาวส่วนว่าป่านนี้แล้วยังจะช่วยคนผิดอยู่อีกความอายุที่ทำนี้สักวันต้องมีคนลุกมาสู้ผู้หญิงมากมายนับหมื่นแสนที่ถูกดูหมิ่นพอไม่มีทางต้านทานพวกเราได้หรอกเต้เรียกนางเอกมาสอบสวนแต่นางเอกใช้ลูกอ้อนและน้ำตาจนเต้แพ้ทางไม่ลงโทษอะไรบอกว่าอย่าไปเอาอย่างแม่นางหวังล้อนางเอกเล่นอีกต่างหากว่าตัวเองไม่ใช่พญายมไม่เอาชีวิตนางเอกเล่นๆหรอกแต่ก็ไม่ลงโทษไทจืออย่างจริงจังพอจะกอดนางเอกก็เกิดหึงขึ้นมาเพราะเข้าใจว่าไทจือกับนางเอกเล่นชู้กันจริงๆตอนนี้ไทจือเหมือนถูกมัดมือมัดเท้าทำอะไรไม่ได้เลยส่งอันกัวกงออกไปจัดการอีหล่านแทนเช้าวันต่อมาพอพระเอกได้ข่าวว่าอันกัวกงส่งคนออกไปลับๆก็รีบส่งหมิงเอินตามไปทันทีอีหลานกับคณะที่กำลังเดินทางอยู่นอกเมืองถูกคนดักทำร้ายเข้าจริงๆแม่นางเอกที่ท่าทางสติไม่ดีหนีไปส่วนอีหลานจงใจโยนห่อผ้าเล็กๆทิ้งไว้ก่อนจะถูกจับตัวกลับมาหมิงเอินเป็นคนตามมาช่วยแล้วก็เก็บของนั้นได้ฝ่ายนางเอกได้ข่าวแล้วเช่นกันว่าอีหลานโดนจับนางเอกร้องไห้ด้วยความเสียใจมากแล้วนางเอกก็บุกมาที่ตำหนักของไทจือที่กำลังทรมานอีหลานอยู่อีหลานใส่ตาเศร้ามากบอกนางเอกว่าแค่นางได้ออกไปชมโลกกว้างข้างนอกนางก็ดีใจมากแล้วไทจือสั่งให้นางเอกคุกเข่าขอร้องตัวเองสิแล้วจะยอมปล่อยอีหลานไปนางเอกนั่งลงคุกเข่าเลยแต่อีหลานทนไม่ได้บุกไปเอามีดปาดคอตัวเองจนนางเอกรีบพุ่งไปหาโอ๊ยสงสารมาก
อีหลานบอกว่าอยากให้นางเอกเป็นอิสระแล้วนางก็หมดลมหายใจไทจือนี่ใส่ตาดูถูกเลยนางเอกแค้นมากหันมาด่าว่ามันสมควรตายแล้วพุ่งไปจะแลกชีวิตหมิงเอิญกลับมารายงานว่าช่วยเหลือสตรีกลางคนไว้ได้คนเดียวแต่อีหลานโดนจับตัวไปพอพระเอกได้ยินก็บอกให้ไปโจรไทจือเดี๋ยวนี้นางเอกเก็บคนของไทจือไปจนหมดนางเอกบาดเจ็บไปทั้งตัวแต่ก็ยังตั้งใจจะเอาชีวิตไทจือให้ได้ไทจือโกรธมากถามว่าเป็นของพระเอกไปแล้วหรือไงถึงอยากเอาชีวิตกันขนาดนั้นด่าว่าขยะแขยงแล้วก็ผลักนางเอกแต่พระเอกเข้ามารับพอดีพระเอกมองไทจือใส่ตาแข็งกร้าวแล้วก็อุ้มนางเอกออกไปเลยพระเอกให้หมอจากนอกวังมาทำแผลให้นางเอกแล้วสั่งปิดเรื่องนี้ให้มิดนางเอกสลบไม่ได้สติแต่มือกำผ้าห่มแน่นท่าทางเครียดมากพระเอกได้แต่มองนางเอกอย่างเป็นห่วงคิดถึงสายตาสู้คนของนางเอกตั้งแต่เล็กจนโตแล้วพระเอกก็ได้แต่ปลอบนางเอกเบาๆบอกต่อไปนี้จะไม่มีใครทำร้ายนางเอกได้อีกแล้วไม่ว่าฟ้าจะถล่มยังไงพระเอกจะค้ำไว้ให้เองจนนางเอกค่อยๆสงบลงได้พระเอกคือน่ารักมาก2 วันต่อมานางเอกเริ่มลุกมานั่งได้แล้วแต่ก็อยู่ในจวนไม่กินไม่นอนไม่พักผ่อนชุนฉานเป็นห่วงมากพระเอกเข้ามาดูด้วยตัวเองนางเอกก็ถามว่าไม่กลัวนางจะทำให้เดือดร้อนหรือไงบอกให้พระเอกไปซะคนมากมายต้องตายเพราะนางเอกโทษตัวเองที่ส่งอีหลานออกไปนอกวังแต่พระเอกพูดเสียงนุ่มว่าถึงต้องตายด้วยมือนางเอกก็ไม่เป็นไรนางเอกเลยถามเสียงเรียบว่ารักนางงั้นหรอพระเอกอึ้งไปแป๊บเดียวแล้วก็ยอมสารภาพรักแต่นางเอกยิ่งสะเทือนใจบอกว่าคนที่พระเอกรักไม่ใช่นางแต่เป็นองค์หญิงจากแคว้นเว่ยต่างหากคราวนี้พระเอกพุ่งมากอดนางเอกจากข้างหลังเลยพูดว่าไม่ว่านางเอกจะเป็นใครพระเอกก็รักอยู่ดีนางเอกเสียงสั่นน้ำตาไหลถามว่าถ้านางไม่ใช่องค์หญิงล่ะแต่พระเอกตอบกลับว่ารู้มานานแล้วในที่สุดนางเอกก็กอดแขนพระเอกแน่นแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยท่าทางน่าสงสารมากกว่าเขาจะได้เปิดใจกันในที่สุดนางเอกก็ยอมเล่าทุกอย่างให้พระเอกฟังพระเอกกอดปลอบนางเอกไว้บอกว่าจะช่วยนางเอกช่วยเหลือพี่น้องในหออนทการเองตอนนี้พระเอกส่งคนมาคุ้มครองที่นี่แล้วก็รับสตรีกลางคนที่อยู่กับอีหลานมาแล้วด้วยนางเอกดีใจมากบอกนั่นคือแม่นางพระเอกรับปากว่าจะหาทางให้ทั้งคู่ได้เจอกันไทจือได้ข่าวแล้วว่าพระเอกซ่อนแม่นางเอกไว้มันก็สั่งให้จับตาดูพระเอกนางเอกไว้ให้ดีถ้าออกนอกเมืองเมื่อไหร่ให้ตามจับตัวกลับมากลางดึกพระเอกเข้ามาหาถึงจะรู้ว่ามีคนของไทจือตามแต่พระเอกก็อุ้มนางเอกแอบหนีออกจากวังจนได้นางเอกดีใจมากที่ได้มาเจอแม่น้ำตาคลอพยายามเข้าไปพูดด้วยแต่แป๊บเดียวก็เพิ่งเห็นว่าที่แขนของผู้หญิงคนนี้ไม่มีรอยแผลเป็นนี่มันไม่ใช่แม่นางนี่นาโอ้ยสงสารนี่เป็นความหวังเดียวของนางเอกเลยนะนางเอกเสียใจมากพระเอกก็รู้สึกเหมือนกันว่าตอนที่ช่วยออกมามันง่ายไปแต่ก็บอกว่าหมิงเอิญกำลังตามสืบหาที่อยู่แม่แท้ๆนางเอกอยู่พระเอกจะทำทุกทางให้ทั้งคู่ได้เจอกันอีกครั้งในวังเต้เรียกไทจือออกจากการถูกกักบริเวณมาหาบอกให้เขียนกลอนสดุดีเพราะใกล้ถึงวันครบรอบการตายของอดีตของเฮาแม่ไทจือแล้วไทจือพยายามจะแกล้งพูดถึงนางเอกว่าหายไปไหนพอดีพระเอกเข้ามารายงานว่าสืบเรื่องลูกน้องไทจือที่ตายไปเจอว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรลับชื่อหออนทการคิดว่าเบื้องหลังต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่แถมยังแกล้งถามว่าไทจือรู้จักไหมส่วนเต้สั่งให้กวาดล้างให้สิ้นซากอย่าให้ราชวงศ์เสื่อมเสียกลางดึกคืนนั้นพระเอกกลับมาหานางเอกเล่าว่าฟ้องเรื่องหออนทการให้เต้ฟังแล้วช่วงนี้ไทจือคงไม่ลงมืออะไรไปสักระยะนางเอกก็ยังห่วงอยากรู้ข่าวแม่แต่ยังไม่มีอะไรใหม่เลยเดือนหน้าเต้ก็จะเลี้ยงวันเกิดให้นางเอกด้วยแต่นางเอกสะท้อนใจว่ามันไม่ใช่วันเกิดนางจริงๆซะหน่อยหมิงเอิญเข้ามารายงานพระเอกว่าหออนทการถูกแต่งตั้งโดยฮองเฮาคนก่อนเพื่อช่วยเหลือสตรีที่จริงมีแม่นมถงคอยช่วยเหลือดูแลหอพิดโมจุยแม่นมถงก็เป็นคนคิดแต่หลังจากไทจือขึ้นเป็นผู้นำแม่นมถงก็หายตัวไปพระเอกเลยสั่งให้หาตัวแม่นมมาให้ได้อันกัวกงหงุดหงิดมากบอกไทจือต้องเก็บนางเอกให้ได้เพราะเป็นหมากอันตรายมากแล้วไทจือท่าทางสุดแขนบอกว่าก่อนตายต้องให้นางเอกมาคุกเข่าร้องขอชีวิตต่อหน้าไม่นานนางเอกก็ถูกเรียกตัวมาโดยด่วนอีกแล้วพร้อมกับขุนนางใหญ่และองค์ชายพร้อมหน้าอันกัวกงเป็นคนหาเรื่องเหมือนเดิมคราวนี้มาด้วยข้อหาว่านางเอกไม่ใช่องค์หญิงนิสัยนางเอกแข็งกร้าวดื้อรั้นเกินไปมีหลักฐานเป็นภาพวาดองค์หญิงตัวจริงแต่ดูรูปแล้วก็เหล่ส่วนพระเอกรีบพูดว่าจะใช้ภาพเดียวมาตัดสินมันเกินอันกัวกงหันไปหาเรื่องพระเอกอีกคน2 คนนี้หยุมหัวกันยกใหญ่สุดท้ายนางเอกถามว่าถ้านางเป็นตัวปลอมแล้วองค์หญิงตัวจริงอยู่ไหนก็คือมันฆ่าเขาไปแล้วไงคะเลยหามาไม่ได้พระเอกแอบยิ้มที่นางเอกฉลาดขนาดนี้นางเอกอ้างเรื่องที่นางมาแต่งงานเพื่อสันติภาพแต่ถูกอันกัวกงหาเรื่องตลอดเวลาพระเอกได้จังหวะพูดอีกว่า
หออนทการมีส่วนเกี่ยวข้องกับอันกัวกงเห็นจวนตัวก็เลยบอกว่าตัวเองมีพยานก่อนจะให้คนพาผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าเหมือนอีหลันเป๊ะๆเข้ามานางเอกหันไปก็ช็อกมากรีบวิ่งไปจับมือแต่อีหลันคนนี้พูดว่านางเอกคือตัวปลอมพวกอันกัวกงผสมรงกันใหญ่นางเอกก้มลงมากระซิบถามว่าถูกบังคับหรือเปล่าแต่อีหลันพูดว่านางเอกนั่นแหละที่เป็นคนทรยศคราวนี้นางเอกลุกมาตบหน้าบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่อีหลันตัวจริงส่วนพระเอกก็ฉวยจังหวะฉีกหน้ากากหนังมนุษย์ออกมาแฉว่านี่คือตัวปลอมนางเอกรีบก้มลงคุกเข่าทำเป็นเสียใจที่ถูกดูหมิ่นขอร้องให้เต้คืนความยุติธรรมนางด้วยพระเอกขยี้ว่านี่ต้องเป็นฝีมือหออนทการแน่เต้โกรธมากตบโต๊ะด่าว่าอันกัวกงลาออกไปใช้ชีวิตบั้นปลายสไปเรื่องเล็กขนาดนี้เกือบทำให้สองแคว้นต้องก่อสงครามกันอีกแล้วอันกัวกงแอบส่งซิกให้ผู้หญิงคนนี้ลงมือนางลุกมาจะฆ่านางเอกแต่พระเอกเป็นฝ่ายมารับดาบไว้ไทจือก็รีบปัดคอนางจนตุยแต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังอุตส่าห์พยายามเตือนนางเอกว่าพวกเราหนีไม่รอดหรอกเป็นคำสุดท้ายนางเอกได้แต่มองสายตาเจ็บปวดมากปรากฏว่าแผลโดนมีดของพระเอกไม่หนักเท่าพิษในร่างกายโอ้โหที่แท้พระเอกตามหาแม่นมถงมาแล้วก็ใช้ยาพิษที่อีหลานทิ้งไว้ให้แม่นมปรุงยาแก้แถมยังใช้ตัวเองลองพิษอีกด้วยพระเอกเชื่อมั่นว่าแม่นมต้องอยู่ข้างเดียวกันเพราะตอนนั้นอดีตฮองเฮาก็เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำและพอไทจือขึ้นมามีอำนาจแม่นมก็ทำทุกอย่างเพื่อหายตัวไปพระเอกคือกลืนยาพิษอย่างไม่ลังเลเลยอะฝ่ายนางเอกก็พยายามจะมาเยี่ยมแต่ถูกกุ้ยเฟยขวางไว้ด่าว่าเลิกมายุ่งกับลูกชายนางได้แล้วกลางดึกนางเอกเดินอยู่ในวังก็เจอไทจือมาดักรอแกล้งทำเป็นนอบน้อมเอากล่องของขวัญมาส่งคือมันเอาหนังมนุษย์หน้าของอีหลานมาให้นางเอกด้วยตัวเองเลวมากถึงกระลอกใบหน้าอีหลานออกมานางเอกแค้นสุดๆบอกว่าวันหนึ่งจะฆ่ามันทิ้งด้วยมือตัวเองไทจือยังหัวเราะไล่หลังเพราะนางเอกใกล้จะถึงเวลาที่พิษกำเริบแล้วบอกว่าอยากได้ยาก็มาหาตัวเองสิคืนนั้นทั้งพระเอกนางเอกพิษกำเริบพร้อมกันพระเอกลองยาหลายครั้งจนร่างกายยิ่งแย่แต่พระเอกก็ยังฝืนบอกหมิงเอิญว่าต้องรับรู้ความรู้สึกเดียวกันเท่านั้นถึงจะเข้าใจนางเอกได้ส่วนนางเอกทุรนทุรายเจ็บปวดหัวใจอยู่ในจวนนางเอกเข้มแข็งมากไม่ยอมไปขอยาถอนพิษยอมเอามีดกรีดแขนตัวเองทั้งที่เจ็บปวดสุดแสนในที่สุดช่วงเวลาที่พิษกำเริบก็ผ่านพ้นไปชุนฉานเข้ามาเห็นสภาพนางเอกก็น้ำตาไหลนางเอกเปื้อนเลือดเต็มตัวแต่ยังยิ้มให้เหมือนหลุดพ้นแล้วยังถามถึงพระเอกด้วยพระเอกก็ทรมานไม่ต่างกันแต่ก็ไม่ยอมให้ใครบอกอะไรนางเอกทั้งนั้นได้แต่บอกว่าแผลถูกแทงดีขึ้นมากแล้วโอ้ยสงสารทั้งสองคนเลยอะในที่สุดพระเอกก็กดอาการพิษเอาไว้ได้แล้วก็แอบออกไปดูนางเอกด้วยความเป็นห่วงพอเปิดประตูออกไปก็เห็นนางเอกยืนรออยู่ข้างนอกนางเอกยิ้มให้แล้วชวนพระเอกไปดูจันทร์ด้วยกันพระเอกรีบจับมือนางเอกแล้วอ้อนเลยสองคนนี้จับมือชมจันทร์กันเงียบๆพระเอกถามว่าอยากใช้ชีวิตยังไงต่อไปแต่นางเอกใส่หน้าบอกนางไม่กล้าคิดพระเอกเลยบอกว่าต่อไปนี้จะอยู่เคียงข้างนางเอกเองแล้วก็ดึงนางเอกมากอดไว้บอกว่าชอบนางเอกมานานแล้วอยากใช้ชีวิตแก่เฒ่าไปด้วยกันได้ไหมโอ้ยขอแต่งงานแบบไม่มีคำว่ารักนางเอกน้ำตาคลอและเป็นฝ่ายจูบพระเอกก่อนสองคนนี้เขาจูบกันท่ามกลางแสงจันทร์ที่งดงามสะบักสะบอมมากกว่าจะได้จูบกันเนี้ยแต่พอตื่นมาตอนเช้าทั้งหมดนี้คือนางเอกฝันไปปะโทข้างนอกแม่นางหวังกับหมิงเอิญกำลังคุยกันอยู่พอนางเอกเดินออกมาก็เห็นกลีบดอกไม้โปรยเป็นทางก็ยิ้มกว้างแม่นางหวังดีใจมากที่นางเอกยิ้มได้แล้วน้องดีใจจัดจนร่วงตกสระเหมือนที่นางดูดวงว่าวันนี้ต้องมีเคราะห์นางเอกวิ่งมาเจอพระเอกยืนอยู่ใต้ต้นไม้พระเอกตามหาชื่อที่แท้จริงของทุกคนที่ตายไปมาให้บอกว่าตามธรรมเนียมกองทัพจะฝังป้ายชื่อคนที่จากไปเป็นการส่งทุกคนกลับสู่บ้านเกิดนางเอกน้ำตาซึมส่วนพระเอกก็บอกว่าอย่าโทษตัวเองคนผิดคือไทจือต่างหากนางเอกต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อทุกคนให้ได้แล้วทั้งสองคนก็ช่วยกันฝังป้ายชื่อเหล่านั้นไว้ใต้ต้นไม้ด้วยกันแล้วไทจือมันก็วางแผนร้ายอะไรสักอย่างอีกแล้วใส่ตาคือจิตมากหลายวันต่อมาแม่นมถงปรุงยามาให้พระเอกลองในที่สุดแม่นมก็ปรุงยาที่ช่วยสะกดพิษเอาไว้ได้ถึงจะยังแก้พิษไม่หมดแต่อย่างน้อยก็ช่วยระงับอาการเพียงแต่เดือนหนึ่งกินได้แค่ครั้งเดียวไม่งั้นจะกลายเป็นพิษซ้อนพิษหมิงเอิญโล่งใจมากส่วนพระเอกกำขวดยาแน่นแล้วรีบมาหานางเอกพิษกำเริบไทจือบุกมาหานางเอกก็พยายามสู้ทั้งที่แทบไม่มีแรงแล้วไทจือเสียงเย็นบอกว่าถ้านางเอกคุกเข่า
มันก็จะให้ยานางเอกด่าว่าฝันไปเหอะมันก็จับนางเอกไว้ขู่ว่าถ้าเป็นคนอื่นคงตายไปแล้วเป็น10 ครั้งที่ทรยศมันก็เพราะพระเอกใช่ไหมพอดีพระเอกมาหาเพราะอยากเอายามาให้ไทจือก็ขู่จะเปิดโปงนางเอกกลัวว่าพระเอกจะเดือดร้อนไปด้วยเลยตะโกนบอกไปว่านางไม่สะดวกรับแขกพระเอกพยายามขอเข้ามาคุยให้ได้นางเอกก็ถึงขั้นขู่จะฟ้องฮ่องเต้จนพระเอกต้องยอมล่าถอยไทจือโรคจิตสุดๆกดดันเข้ามาใกล้นางเอกมากแต่ว่าถูกเต้เรียกตัวไปซะก่อนมันยังทิ้งท้ายว่าถ้านางเอกผิดกำเริบครั้งหน้าไม่รอดแน่ถ้าไม่อยากตายก็มาขอร้องมันซะนางเอกทรมานโซเซไปที่เตียงแต่พระเอกพุ่งเข้ามารับไว้นางเอกจะเอามีดกรีดแขนตัวเองพระเอกก็รีบปาทิ้งแล้วหยิบยาใส่ปากนางเอกทรมานมากจนเผลอกัดมือพระเอกแน่นพระเอกก็ยอมทุกอย่างจนในที่สุดนางเอกก็สงบลงวันต่อมามีดีกาส่งมาว่าเสนาหลี่จากแคว้นเว่ยจะมาเยือนด้วยตัวเองอันกัวกงรีบชงว่าเสนาหลี่เคยสอนบทกวีมารยาทให้นางเอกมาก่อนถ้างั้นให้นางเอกมาร่วมต้อนรับด้วยดีไหมฮองเต้รู้ทันว่าคิดจะวางแผนอีกแล้วละสิแต่สุดท้ายก็เห็นดีเห็นงามด้วยนางเอกงานเข้าแล้วค่ะนี่สินะแผนของไทจือพอนางเอกได้รับพระราชโองการก็น่าเครียดชุนฉานกระซิบว่าพระเอกรู้เรื่องนี้แล้วและกำลังรอนางเอกอยู่ที่สวนเหลืออีก6 วันเสนาหลี่ก็จะมาถึงอันกัวกงร่วมมือกับไทจือเต็มที่เพราะคิดว่าจะกำจัดนางเอกแล้วไทจือกำจอกชาแน่นในใจคิดว่าครั้งนี้นางเอกต้องมาขอร้องตัวเองแน่ๆพี่แกยึดติดเกินนางเอกจะมาหาพระเอกตามนัดแต่ถูกกุ้ยเฟยขวางไว้กุ้ยเฟยรู้ทันแต่พระเอกเข้ามาพูดเองว่าเป็นคนนัดนางเอกมาเจอทั้งหมดนี้ก็เพราะเรื่องที่ฮ่องเต้สั่งแต่นางเอกตัดบทบอกว่านางต้องทำหน้าที่นี้อยู่แล้วขอตัวออกไปเลยชุนฉานถามว่าทำไมไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากพระเอกนางเอกน่าเศร้าบอกว่านางเป็นคนใกล้ตายจะทำลายอนาคตพระเอกไปทำไมนางเอกยืนเหม่ออยู่ที่จวนไทจือก็มาหาถึงที่เย้ยว่านางเอกมีอะไรอยากสั่งเสียก่อนตายบ้างไหมนางเอกเห็นเงาพระเอกเดินมาก็เปลี่ยนสีหน้าขยะแขยงไปดึงไทจือมาพูดใกล้หูถามว่าถ้านางอยากมีชีวิตต่อไปล่ะไทจือดีใจมากบอกว่างั้นก็ร้องขอชีวิตตัวเองด้วยความจริงใจสินางเอกผลักไทจือแล้วตบหน้าก้าวมาถามว่ามีปัญญารับความจริงใจของนางหรือเปล่าคือนางเอกทำให้พระเอกเข้าใจผิดคิดว่ากำลังอยู่กับไทจืออย่างใกล้ชิดกัน2 ต่อ 2พระเอกที่เดินมาข้างนอกพอเห็นเงาทั้ง2 คนก็เสียใจเดินจากไปพอไทจือรู้ตัวมันก็ทั้งหัวเราะทั้งโมโหบอกว่านางเอกมีความสามารถเหลือเกินนะทำให้ฮ่องเต้กับองค์ชายอยู่ในกำมือได้นางเอกด่าสวนว่าก็เรียนรู้จากมันมาทั้งนั้นไทจือพุ่งมาจะทำร้ายนางเอกก็ฟาดกลับทันทีแล้วสั่งให้ออกไปซะที่จริงนางเอกก็เสียใจมากเช่นกันที่ต้องทำให้พระเอกเจ็บปวดพระเอกกลับมาก็ไม่กินไม่นอนขังตัวเองอยู่ในห้องกุยเฟยได้แต่ถอนหายใจจู่ๆนางเอกอยากกินขนมหวานบอกชุนฉานว่าชีวิตนางขมขื่นมานานเกินไปแล้วถามว่าชุนฉานออกจากวังแล้วอยากไปไหนอยากหลบหนีไปให้ไกลมีชีวิตอิสระเสรีบ้างไหมชุนฉานรีบคุกเข่าบอกนางอยากอยู่เคียงข้างรับใช้นางเอกเท่านั้นพระเอกมาหาชุนฉานก็รีบออกไปรับทันทีจนนางเอกห้ามไม่ทันพอพระเอกเข้ามานางเอกก็ตีสีหน้าเย็นชาไม่อยากพูดด้วยพระเอกพูดเหมือนนางเอกเป๊ะว่าหนีไปด้วยกันเถอะพระเอกจะพานางเอกไปใช้ชีวิตอิสระเสรีข้างนอกเองเดินมาคว้ามือจะพานางเอกออกไปแต่นางเอกสะบัดมือทิ้งจนพระเอกอึ้งนางเอกบอกว่านางคือสนมที่ฮ่องเต้โปรดปรานทำไมต้องหนีด้วยจนพระเอกถามว่าเกิดอะไรขึ้นไทจือกำลังผลักนางไปตายนะหรือว่านางเอกจะไปขอร้องมันจริงๆนางเอกสวนว่ารู้อยู่แล้วจะมาถามนางทำไมบอกให้พระเอกเลิกคิดเข้าข้างตัวเองสักทีเรา2 คนจบกันแค่นี้พระเอกไม่อยากเชื่อแต่นางเอกสั่งให้ชุนฉานส่งแขกชุนฉานทำอะไรไม่ได้ส่วนพระเอกก็ได้แต่คำนับแบบเต็มพิธีการบอกว่ายังไงก็ขอให้นางเอกปลอดภัยก็พอนางเอกได้แต่รีบหันหลังไปร้องไห้อย่างสุดกลั้นนางคิดว่าพระเอกมีอนาคตที่ดีรออยู่ไม่ควรต้องมาทำเพื่อนางเสียสละอะไรทั้งนั้นยิ่งลืมนางได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีความแค้นระหว่างนางกับไทจือนางจะสะสางเองในที่สุดก็เหลือเวลาอีก5 วันนางเอกมาหาไทจือด้วยตัวเองบอกว่ามีของจะให้เมื่อวานนี้นางเอกผิดกำเริบอีกแล้วแต่ก็ไม่ยอมให้ชุนฉานไปเรียกพระเอกชุนฉานวิ่งออกไปหายาแต่นางถูกลูกน้องไทจือลวนลามนางเอกเป็นคนลุกมาฆ่ามันกับมือนางจะไม่ยอมให้ใครต้องมาเสียสละเพื่อนางอีกแล้วนางจะสู้ให้ถึงที่สุดแล้วมาดูกันว่าใครจะชนะของขวัญที่นางเอกเอามาให้ไทจือก็คือหัวของลูกน้องคนนี้แถมยังพูดเสียงนิ่งว่าช่วยกำจัดคนเนรคุณให้แล้วนางเอกก็คุกเข่า
พูดว่านางขอกลับมาอยู่ข้างกายไทจือเพราะทุกคืนนางต้องเจ็บปวดถึงขั้วหัวใจจากพิษกำเริบไทจือลุกขึ้นมาบังคับให้นางเอกทำความสะอาดรองเท้าให้พอเห็นนางเอกก้มหน้ามันก็ยังลุกมาจ้องตาบอกว่ารู้นะว่านางเอกยังแค้นที่ทำนี่ก็ปลอมทั้งนั้นนางเอกรีบขอร้องว่าให้สั่งนางมาเลยให้ทำอะไรก็ได้นางยอมทำทั้งนั้นไทจือบอกว่าไปฆ่าพระเอกสิทำลงไหมล่ะนางเอกก็เสียงนิ่งบอกว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าชีวิตของนางหรอกแล้วสองคนนี้ก็ยิ้มให้กันแบบปลอมแม่นมตามหายาแก้พิษเจอแล้วแต่ตัวยาสุดท้ายก็คือพิษเช่นกันแม่นมกลัวพระเอกรับไม่ไหวเพราะลองพิษมานานมากเกินไปหมิงเอิญก็พยายามห้ามแต่พระเอกมุ่งมั่นมากเอายาใส่ปากทันทีเพราะถ้าครั้งนี้สามารถปรุงยาถอนพิษได้จริงนางเอกก็รอดแล้วแป๊บเดียวพระเอกก็กระอักเลือดออกมาเลยโอ๊ยพระเอกทำเพื่อนางเอกมากอ่ะนางเอกมาขอร้องเต้จะเข้าไปจัดเตรียมพิธีต้อนรับในอารามศักดิ์สิทธิ์เต้ก็ยังดูถูกบอกว่านางเอกเป็นผู้หญิงเข้าไปจะทำให้ราชวงศ์เสื่อมเสียนางเอกยิ้มนิดๆบอกแค่ไปดูภาพรวมเท่านั้นสุดท้ายเต้ก็อนุญาตแต่สั่งว่าให้เข้าไปแค่ข้างนอกไทจือก็ยังมีขู่นางเอกอีกนะว่าอย่าทำให้ตัวเองผิดหวังละนางเอกได้แต่ปลายตามองแล้วเดินหนีไปคืนนั้นชุนฉานพยายามถามว่านางเอกจะทำแบบนี้จริงหรอนางเอกก็บอกว่าจะไม่เป็นภาระให้พระเอกอีกแล้วนางเอกรู้ดีว่าไทจือไม่มีทางให้ยาถอนพิษของจริงกับนางหรอกที่สั่งให้ไปฆ่าพระเอกก็คงเตรียมคนเอาไว้แต่แรกส่วนนางแค่แพะรับบาปนี่เป็นโอกาสยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวแต่นางเอกจะใช้โอกาสนี้แหละเปิดโปงหออนทการชุนฉานยังเป็นห่วงเรื่องของพระเอกนางเอกแต่นางเอกบอกว่านางกำลังจะตายส่วนพระเอกยังต้องมีชีวิตที่รุ่งโรจน์ต่อไปแล้วก็ได้แต่ขอโทษพระเอกเงียบๆอยู่ตรงนั้นในที่สุดพระเอกก็ฟื้นแล้วยาถอนพิษได้ผลจริงๆพระเอกดีใจมากหมิงเอิญยังบอกว่านางเอกนัดพระเอกไปเจอที่อารามศักดิ์สิทธิ์นอกวังด้วยตอนนี้เหลือเวลาอีก4วันนางเอกถูกพวกกงดูถูกที่อารามศักดิ์สิทธิ์แต่พระเอกเข้ามาฟาดทุกคนแล้วพานางเอกเข้าไปข้างในด้วยตัวเองพระเอกจุดธูปไหว้ข้างในแล้วก็พานางเอกจุดธูปคารวะดวงวิญญาณทุกดวงที่ต้องจากไปนางเอกน้ำตาคลอบอกว่านางไม่อยากโกหกอีกต่อไปแล้วตอนที่พระเอกชวนนางหนีไปด้วยกันที่จริงนางอยากทิ้งทุกอย่างแล้วหนีไปด้วยขอแค่ได้อยู่ด้วยกันก็พอแต่นางทำไม่ได้นางต้องกลับไปหาไทจือเท่านั้นถึงจะมีชีวิตรอดพระเอกจับมือนางเอกไว้บอกว่าเข้าใจทุกอย่างนางเอกร้องไห้บอกว่าพระเอกไม่เข้าใจหรอกไทจือสั่งให้นางฆ่าพระเอกซะแต่พระเอกกอดนางเอกไว้เลยบอกว่าไม่แน่นะเราอาจมีทางเลือกอื่นแล้วกำลังจะหยิบยาถอนพิษออกมาให้แต่นางเอกฉวยจังหวะแทงพระเอกด้วยมือตัวเองใส่ตาเสียใจมากบอกว่านี่คือทางที่นางเลือกโถยาถอนพิษก็อยู่ในมือพระเอกแล้วเนี่ยพระเอกเรียกชื่อจริงนางเอกแล้วเข้าไปจูบนางเอกเลยแต่แป๊บเดียวก็ร่วงไปโอ๊ยไทจือพาคนมาตามจับนางเอกข้อหารอบฆ่าพระเอกเลวจริงมาตามนัดเลยนะนางเอกถูกจับขังคุกแล้วก็แปลกใจที่พิษหมดฤทธิ์ไปแล้วนางเอกย้อนคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่นางเอกเพิ่งแทงพระเอกไปพระเอกกลับคว้ายาเม็ดนั้นใส่ปากแล้วก็บังคับจูบเพื่อป้อนยาพระเอกเคยพูดไว้ว่าถึงต้องตายด้วยมือนางเอกก็ดีใจแล้วนางเอกก็ได้แต่ร้องไห้บ่นว่าพระเอกโง่มากไทจือเข้ามาหาก็โดนนางเอกด่าว่าเห็นนางเป็นแค่หมากที่ใช้งานแล้วก็ทิ้งไปสินะไทจือส่วนว่าถ้าเห็นนางเป็นหมากคงไม่เข้ามาหาในคุกหรอกมันสงสัยว่านางเอกรักพระเอกมากเกินไปเลยไม่กล้าลงมือฆ่าหรือไงแต่ถึงนางเอกจะออมมือเรื่องของทั้งคู่ก็คงแตกสลายไปแล้วแหมนี่คือแผนยุให้เขาแตกกันใช่ปะนางเอกบอกว่านางไม่มีอะไรกับพระเอกเรียกไทจือว่านายท่านอีกครั้งเพราะนางเอกตั้งใจจะหลอกหาหลักฐานเอาผิดเรื่องหออนทการไทจือดีใจมากส่งยาระงับพิษให้บอกว่าถึงเวลาจะช่วยออกมาเองพอไทจือออกไปนางเอกก็คายยาเม็ดนั้นออกมาทันทีคิดในใจว่าครั้งนี้นางจะปกป้องพระเอกบ้างกุยเฟยเพิ่งรู้ว่าแผลพระเอกไม่หนักหนาสาหัสแต่ที่ร่างกายสุดหนักน่าจะเป็นเพราะแผลเก่ายังไม่หายและมีพิษตกค้างยังไม่หมดฤทธิ์กุยเฟยช็อกมากถามว่าพระเอกถูกพิษได้ยังไงแต่หมอก็ไม่รู้ในความฝันพระเอกเห็นนางเอกอยู่กับไทจือท่าทางมีความสุขแถมยังรับมีดจากไทจือมาลงมือกับพระเอกด้วยตัวเองท่าทางยิ้มพูดว่านางเลือกไทจือจนพระเอกตัวจริงกระอักเลือดออกมาฮองเต้โมโหมากที่นางเอกกล้าลงมือกับพระเอกอันกัวกงกับไต้เท้าหวังตีกันใหญ่เรื่องจะลงโทษนางเอกให้ได้สุดท้ายฮองเต้สั่งว่าอีก3วันให้ประหารนางเอกซะถ้าแควนเว่ยคิดจะสู้ศึกอีกครั้งฮองเต้ก็ยินดีในที่สุดพระเอกก็ฟื้นมาจนได้พอได้ยินว่านางเอกถูกโทษประหารก็รีบบอกว่านางเอกถูกใส่ร้ายพยายามตะเกียกตะกายบอกแม่ว่าจะไปหาฮ่องเต้จนกุ้ยเฟยทนไม่ได้สั่งให้พระเอกอยู่ในห้องบอกจะไปพูดกับเต้ให้แล้วกุ้ยเฟยก็พานางเอกที่ถูกล่ามโซ่มาหาเต้สายตาเต้คือเย็นชามากไทจือเพิ่งรู้ข่าวจากอันกัวกงที่ลงมือโดยไม่บอกตัวเองก่อนก็ปรี๊ดจัดตาโตพูดว่านางเอกต้องตายด้วยมือมันเท่านั้นไทจือคิดจะเขียนจดหมายขอชีวิตแต่แล้วก็ช็อกไปอีกคนหลังได้ข่าวว่าฮ่องเต้สั่งประหารนางเอกไปแล้วคืนนั้นไทจือมาหาฮ่องเต้ขอเป็น
เป็นคนจัดการสอบสวนนางเอกแต่ว่าเต้ไม่สนเพราะมอบเหล้าพิษให้นางเอกไปแล้วพอจบชีวิตก็ให้โยนทิ้งไปส่งแล้วเต้ก็เริ่มสงสัยว่านางเอกอาจเกี่ยวข้องกับหออุณทการก็ได้ไทจือเลือกลักแต่ก็ขอสอบสวนเรื่องนี้แถมยังคิดจะส่งจดหมายอธิบายกับแคว้นเว่ยพูดซะจนเต้พอใจในที่สุดไทจือก็เพิ่งเข้าใจว่านางเอกโกหกที่แท้นางเอกไม่เคยคิดจะกลับมาอยู่ข้างกายมันเลยสักครั้งในที่สุดพระเอกก็ฟื้นตัวได้แล้วพระเอกบอกกุ้ยเฟยว่าจะไปหาฮ่องเต้แต่กุ้ยเฟยห้ามไว้บอกว่าฮ่องเต้รับปากจะไว้ชีวิตนางเอกแล้วแต่ท่าทางพิรุธหนักมากจนพระเอกสงสัยสุดท้ายกุ้ยเฟยก็เลยบอกว่านางเอกถูกโทษประหารไปแล้วจริงๆจนพระเอกช็อกไม่อยากเชื่อรีบวิ่งออกมาดูพระเอกสวนกับขบวนโลงศพเลยบังคับทุกคนให้ออกไปท่าทางเสียใจมากมือสั่นไปเปิดดูยืนยันว่าเป็นนางเอกจริงๆพระเอกเศร้าสุดๆคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยกันอยู่ๆฝนก็ตกลงมาพระเอกพยายามเอามือบังไม่ให้นางเอกถูกฝนทั้งที่นางเอกก็หมดลมหายใจไปแล้วสงสารพระเอกมากไทจือเองก็เอาผ้าเปื้อนเลือดของนางเอกมานั่งกอดซึมอยู่คนเดียวพระเอกคว้าดาบบุกมาถามว่าทำไมต้องฆ่านางเอกด้วยไทจือใส่ตาแข็งมากด่าว่าพระเอกก็แค่หมากนางเอกต่างหากที่เป็นคนของมันสั่งให้ตายก็ต้องตายพระเอกคลั่งเกือบจะลงมือแล้วแต่หมิงเอินเข้ามาห้ามไว้ไทจือท่าทางอยากตายวิ่งมาด่าพระเอกที่ไม่กล้าลงมือแต่พระเอกจ้องหน้าสวนว่าไทจือต้องไม่ตายนั่นแหละเพราะพระเอกจะทวงคืนความอัปยศทุกอย่างของนางเอกมาทีละนิดเองในที่สุดหมิงเอินก็ตามหาตัวแม่นางเอกจนเจอแล้วยังเตือนพระเอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกพระเอกยอมรับแล้วก็บอกว่าตอนนี้ไม่ได้แบกรับแค่ความแค้นแต่ยังรวมถึงภารกิจของนางเอกด้วยยังไงไทจือก็ไม่กล้าเปิดศึกซึ่งหน้าเพราะมีชนักปักหลังเรื่องหออุณทการแล้วพระเอกก็สั่งให้ไปคอยระวังพวกนั้นไว้3 วันต่อมาเสนาหลี่มาถึงแล้วก็เป็นตัวแทนแคว้นเว่ยขอโทษที่อบรมนางเอกได้ไม่ดีพอขอส่งของมาเป็นเครื่องบรรณาการด้วยฮ่องเต้พอใจคิดจะส่งคนกลับไปรับไทจือรีบเสนอชื่อพระเอกทันทีพระเอกก็รู้ตัวว่าแบบนี้ไทจือคงวางแผนให้หออุณทการแทรกแซงแน่แต่ก็รับภารกิจมาไทจือคุยกับอันกัวกงเพราะไม่เชื่อว่านางเอกตายไปแล้วอันกัวกงไม่สนคิดว่านางเอกต้องตายแล้วสิเพราะฝั่งตัวเองเป็นคนทำทั้งนั้นไทจือก็ยังหมกมุ่นไม่เชื่อเอาแต่เพ้อจนแอบออกมาเปิดโลงนางเอกดูก่อนจะหัวเราะเหมือนเป็นบ้าเพราะนางเอกหายตัวไปแล้วจ้าไทจือคลั่งสั่งให้คนของหออุณทการทั้งหมดออกตามนางเอกคิดว่ายังไงนางเอกก็ต้องกลับมาอยู่ในมือเท่านั้นหมิงเอินตรวจสอบขบวนคณะทูตเรียบร้อยก่อนจะรายงานพระเอกว่าตอนนี้พวกหออุณทการระดมกำลังคนออกไปตามหาอะไรบางอย่างพระเอกเริ่มสงสัยว่าพวกนั้นไม่มาลงมือแต่ไปตามหาคนแต่ก็ไม่กล้าคิดว่าจะเป็นนางเอกจริงหรือเปล่าพระเอกเครียดไม่มั่นใจว่าความจริงเป็นยังไงแต่คิดถึงที่เคยสัญญากับนางเอกว่าจะเอาชื่อนางเอกมาฝังไว้ใต้ต้นไม้ด้วยกันถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนางพระเอกมาดื่มเหล้าพูดว่าจะตามหาแม่นางเอกแทนจะช่วยเหลือพี่น้องของนางแล้วก็ชำระแค้นแทนให้แต่พอพระเอกเทเหล้าลงดินกลับเห็นว่าดินร่วนแปลกๆพอขุดดูพระเอกถึงเห็นว่าในนั้นมีป้ายชื่อนางเอกอยู่ด้วยคราวนี้พระเอกก็ยิ่งมีความหวังว่านางเอกยังมีชีวิตอยู่จริงๆขบวนพระเอกออกเดินทางมาถึงสถานีศาลาพักม้าปรากฏว่าทั้งของทั้งคนที่ถวายจากแคว้นเว่ยกลับมามากกว่าเดิม3 เท่าทูตชื่อไช่ฉีจากแคว้นเว่ยที่เป็นสตรีเดินทางมาหาบอกว่าพออ่องแคว้นเว่ยรู้เรื่องก็รีบจัดการของบรรณาการใหม่ให้สมเกียรติพระเอกขอส่งจดหมายกลับไปบอกเต้ให้แคว้นเว่ยถอยทัพออกไปไกลกว่าเดิมด้วยไม่งั้นจะเหมือนว่าฝั่งนั้นเตรียมตัวมาบุกไช่ฉีก็ยอมรับไปด้วยดีกลางดึกไช่ฉีบุกมาหาพระเอกแจ้งว่ากองทัพถอยไปเรียบร้อยตามสัญญาว่าแล้วก็ทำท่าเชิญชวนพระเอกทันทีแต่พระเอกไม่สนบอกให้นางกลับไปซะไช่ฉีเดินเข้ามาใกล้แต่ถูกพระเอกผลักไปเบาๆประกาศชัดว่าหัวใจมีเจ้าของแล้วการที่ไช่ฉีสามารถเป็นทูตได้แสดงว่าต้องมีความสามารถให้ไปสร้างความสงบสุขให้ประชาชนดีกว่าแต่ว่าพระเอกจู่ๆก็มึนเพราะโดนวางยาที่แท้ไช่ฉีนี่ก็คนของหออุณทการเช่นกันพระเอกเกือบถูกเก็บแล้วนะแต่นางเอกใส่ชุดดำบุกมาช่วยพระเอกทันแค่ได้เรียกชื่อนางเอกก็สลบไปซะก่อนนางเอกหันมาคุยกับไช่ฉีเอายาถอนพิษมาแลกกับการปล่อยทั้ง2 คนไปไช่ฉีรีบคว้ายาไว้แล้ววิ่งออกไปเลยพระเอกฟื้นมาก็รีบวิ่งตามนางเอกที่กำลังจะหนีนางเอกไม่อยากเจอหน้าแต่พระเอกบอกว่าจะช่วยนางเอกทุกอย่างไม่ว่านางเอกจะทำอะไรขอแค่ได้เจอนางเอกอีกสักครั้ง
ก่อนหน้านี้ตอนที่นางเอกถูกกุ้ยเฟยพาตัวมาหาเตฮองเตก็รู้แล้วว่านางเอกคือมือสังหารและหออนทการมีไท่จื่อคุมนางเอกขอเป็นคนช่วยกำจัดหออนทการให้นางรู้ว่าสกุลเซี่ยของอดีตฮองเฮากำลังกุมอำนาจราชสำนักแล้วนางเอกก็มีแผนแล้วฮองเตยอมตกลงให้นางเอกแกล้งตายออกจากวังแลกกับการฆ่าอันกัวกงแต่ถ้าล้มเหลวให้นางฆ่าตัวตายแล้วโยนความผิดให้ไท่จื่อไปซะไม่งั้นเตจะให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับนางเอกตายตามไปด้วยนี่เองที่นางเอกไม่อยากให้พระเอกมาเกี่ยวข้องพอดีหมิงเอิญกับแม่นางหวังเข้ามานางเอกก็เลยหลบไปก่อนแม่นางหวังตามมาได้ก็เพราะใต้เท้าหวังได้รับคำสั่งให้มาเช็คเรื่องที่เกิดขึ้นอันกัวกงชิงถวายฎีกาเรื่อง2 แคว้นให้รีบตรวจสอบพระเอกฟังแล้วก็คิดออกแล้วว่าจะลงมือช่วยนางเอกได้ยังไงคราวนี้พระเอกอมยิ้มหล่อเลยค่ะนางเอกตามมาเก็บอันกัวกงแต่ถูกซ้อนแผนอันกัวกงจับนางเอกคิดจะส่งตัวไปให้ไท่จื่อแต่พอหันหลังกลับมาก็เจอพระเอกโผล่มายืนรออยู่จ้าอันกัวกงดูถูกทั้งคู่ทันทีขู่จะไปฟ้องเต้หาว่าทั้งคู่สมคบกันก่อกบฏพระเอกก็เลยคว้ามีดแทงอันกัวกงตายคาที่ไปเลยกะว่าจะโยนให้หออนทการไปซะแต่หมิงเอิญกับแม่นางหวังวิ่งมาเล่าว่าคนของอันกัวกงที่ล้อมอยู่จริงๆแล้วเป็นทหารแคว้นเว่ยทั้งนั้นพระเอกไม่แปลกใจเลยเพราะรู้แล้วว่าอันกัวกงนี่แหละที่ก่อกบฏและพระเอกก็มีแผนแล้วค่ะไทจื่อรู้ข่าวว่าไช่ฉี่ทำงานไม่สำเร็จก็ของขึ้นแต่ก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่าทำไมนางถึงยังไม่มีอาการพิษกำเริบในที่สุดไท่จื่อก็รู้แล้วว่าไช่ฉี่เจอนางเอกมาไท่จื่อดีใจจัดเอาน้องสาวไช่ฉี่มาขู่ให้ไช่ฉี่ออกไปทำงานให้ก่อนจะหยิบผ้าเปื้อนเลือดของนางเอกออกมาดูท่าทางหลอนพวกพระเอกหนีรอดคนที่ตามล่าแต่นางเอกก็ยังพยายามจะจากพระเอกไปนางเอกแบกรับชีวิตของผู้คนมากมายแต่พระเอกมีเส้นทางที่รุ่งโรจน์รออยู่จนพระเอกโกรธมากบอกว่าไม่ต้องการชีวิตพวกนั้นตั้งแต่ตอนที่ฆ่าอันกัวกงพระเอกก็ตัดสินใจแล้วว่าจะใช้ชีวิตกับนางเอกพระเอกจับมือนางไว้ถามว่าอย่าทิ้งพระเอกไปอีกได้ไหมตอนนี้พระเอกตามหาแม่นางเอกเจอแล้วแม่นางเอกสบายดีอีกไม่เกิน5 วันทั้งคู่ก็น่าจะได้เจอกันแล้วนางเอกน้ำตาคลอเลยถามว่าทำไมต้องเลือกนางอย่างแน่วแน่ขนาดนี้ทั้งที่นางมีชีวิตโดดเดี่ยวและเปื้อนเลือดพระเอกก็เลยหยิบเอาถุงเงินที่มีชื่อนางเอกออกมาให้เล่าว่าเคยเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในตลาดมืดที่ไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำตอนนั้นพระเอกแค่อยากจะให้อิสระกับเด็กคนนั้นแต่กลับทำให้นางลงไปอีกหุบเหวที่ชื่อว่าหออนทการจับมือนางเอกไว้แน่นบอกว่าคราวนี้จะไม่ปล่อยนางเอกไปแล้วนางเอกน้ำตาไหลเพิ่งรู้ว่าพระเอกก็คือคนที่ช่วยนางนั่นเองพระเอกถามเสียงเบาว่าแต่งงานกันได้ไหมต่อไปจะให้นางเอกได้เป็นทุกอย่างที่อยากเป็นทำทุกอย่างที่อยากทำในที่สุดนางเอกก็หัวเราะทั้งน้ำตาพยักหน้าแล้วก็เข้าไปกอดพระเอกแน่นหมิงเอิญกับแม่นางหวังที่แอบดูได้แต่เอาใจช่วยฮองเต้กำลังเมาไม้ด้วยความดีใจที่อันกัวกงตายไปแล้วจู่ๆไท่จื่อก็เดินเข้ามาพร้อมทหารและอาวุธครบมือบอกว่าต้องการความยุติธรรมพระเอกนางเอกฆ่าคนต้องโทษประหารแม่นางหวังที่สมคบคิดก็ด้วยทั้ง3 คนต้องถูกตามล่าประกาศจับสิเต้ด่าเลยว่านั่นมันน้องชายแกนะไท่จื่อหัวเราะเสียงเย็นว่าต้องการเอาชีวิตมาแลกสังเวยให้ท่านนาอันกัวกงแล้วก็เอาดาบพาดคอเต้ขู่ถามเบาๆว่าถ้าอยากให้ไว้ชีวิตพระเอกงั้นเอาชีวิตเต้แลกไหมล่ะเต้ปรี๊ดจัดแต่ก็ถูกบังคับให้ลงชื่อในประกาศจับทั้ง3 คนจนได้ก่อนออกไปไท่จื่อยังให้ทหารเฝ้าอย่างใกล้ชิดจนเต้ถึงกระสุดใต้เท้าหวังแอบมาช่วยลูกสาวที่ถูกประกาศจับแล้วเพราะถ้านางโดนจับคงถึงตายใต้เท้าหวังแอบส่งลูกสาวออกนอกเมืองไปหาพระเอกพร้อมข่าวที่บอกว่าสกุลหวังแอบวางกำลังทหารไว้นอกเมืองแล้วรอแค่พระเอกตัดสินใจเท่านั้นถ้าให้ไท่จื่อสมคบกับแคว้นเว่ยก็ไม่รู้ว่าเราต้องเสียเมืองไปอีกเท่าไหร่แต่ไช่ฉี่ก็แอบสะกดรอยตามแม่นางหวังไปอีกคนพระเอกรู้ข่าวว่าไท่จื่อควบคุมเต้แล้วก็เครียดแต่ก็ไม่อยากเคลื่อนทหารเพราะไม่งั้นก็เจอข้อหากบฏเข้าทางไท่จื่ออีกพระเอกให้หมิงเอิญกับแม่นางหวังแอบไปช่วยเต้ส่วนพระเอกนางเอกจะไปช่วยแม่แล้วค่อยโจมตีพร้อมกัน พระเอกนางเอกกำลังรอแม่นางเอกอยู่ก็ถูกวางยาแล้วไทจือก็โผล่มาซะงั้นโชว์ว่าทำร้ายแม่นางเอกไปแล้วด้วยไทจือสะใจพาตัวนางเอกไปบอกว่านางเป็นคนของมันแล้วบังคับให้พระเอกกินยาพิษโมจุยจนพระเอกกระอักเลือดนางเอกถูกจับกลับไปขังในวังแล้วก็ไม่ยอมกินข้าวไทจือเข้ามาหาเอาแม่นางมาขู่มุกเดิมๆให้ใช้ฉี่เฝ้านางเอกไว้พออยู่กัน2 คนนางเอกก็ถามว่าใช้ฉี่ปล่อยให้ไทจือควบคุมได้ยังไงไม่คิดถึงน้องสาวบ้างหรอแล้วก็โน้มน้าวให้มาเป็นพวกนางฝากให้ไช่ฉี่ส่งจดหมายให้พระเอกจนไช่ฉี่ยอมรับมาแล้วก็ยื่นใบมีดให้นางเอกไว้
หมิงเอิญเข้าไปช่วยทั้งเต้ทั้งกุ้ยเฟยออกมาแล้วแต่นางเอกถูกคนล้อมไว้แน่นหนามากประตูเมืองถูกปิดตายขุนนางบุญบูถูกไทจือล้อมไว้หมดตอนนี้ไทจือมันจะลงมือแล้วพระเอกยังกลัวว่านางเอกกับแม่จะกลายเป็นตัวประกันแต่จู่ๆก็มีคนส่งถุงผ้านางเอกมาพร้อมกับข้อความข้างในนัดให้ลงมือผ่านทางลับในวังหมิงเอิญไม่อยากเชื่อเพราะในหออนทการมีแต่คนของไทจือทั้งนั้นจะส่งข่าวออกมาได้ไงแต่พระเอกเชื่อใจนางเอกมากแล้วก็สั่งลงมือตามนั้นทันทีนางเอกถูกวางยาสลบฟื้นมาอีกทีก็ค่ำแล้วไทจือเอาแม่นางเอกมาขู่แถมยังบอกว่าไม่อยากฟาดฟันกับนางเอกเลยใช้นางล่อพระเอกมาติดกับซะนางเอกด่าเลยแต่ไทจือมันวางแผนนี้เพราะรู้แล้วว่าพระเอกนางเอกมียาถอนพิษคนอย่างไทจือถ้าจะเก็บพระเอกมีหรอจะเหลือร่างไว้หัวเราะได้ใจที่หลอกนางเอกได้อีกแล้วนางเอกเพิ่งรู้ว่าใช่ฉี่ทรยศนางพอไทจือได้ยินเสียงสู้กันข้างนอกก็สะใจมากนางเอกคว้าใบมีดจะสู้ไทจือก็ดึงตัวแม่นางเอกมาขู่นางเอกได้ทีโยนใบมีดนั้นให้แม่แต่ที่จริงนี่คือเย่ผิงที่อยู่ข้างกายกุ้ยเฟยมานานมากก่อนหน้านี้นางเอกปล่อยข่าวลวงเพื่อตามหาพันธมิตรแล้วเย่ผิงก็ออกมาเจอกันตอนที่ได้บัญชีรายชื่อจากพระเอกนางเอกก็รู้แล้วว่าแม่นางตายไปตั้งแต่10 ปีก่อนทั้งสองคนเลยร่วมมือกันแก้แค้นไทจือยังจะดีใจบอกว่านางเอกก็เป็นเหมือนมันที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการบอกว่ามันเหนือกว่าพระเอกที่รักทุกอย่างที่นางเอกเป็นแต่นางเอกโมโหมากคว้าดาบมาชี้หน้าด่าบอกว่าความรักของไทจือคือการทำลายแต่พระเอกช่วยเหลือนางนับครั้งไม่ถ้วนไทจือแพ้แล้วไทจือฟังแล้วก็คลั่งขู่จะจุดระเบิดตายกันให้หมดซะถามว่านางเอกมองมันยังไงแน่แต่ไม่ทันได้พูดอะไรมากไปกว่านี้ก็ถูกพระเอกยิงธนูใส่จนตายพระเอกมาแล้วในที่สุดพระเอกก็บุกมาช่วยนางเอกจนได้ไทจือถูกเปิดโปงว่าสมคบกับแควนเว่ยพรรคพวกที่เหลือถูกจับหมดเตสั่งให้พระเอกไปบุกยึดดินแดนสู่พร้อมกับได้แต่งตั้งเป็นไทจือก่อนจากไปพระเอกมาหานางเอกถามว่ารักพระเอกไหมนางเอกน้ำตาคลอเข้าไปจูบแก้มพระเอกเบาๆบอกว่าเอาไว้ชนะกลับมาแล้วนางจะบอกพระเอกด้วยตัวเองในใจนางเอกได้แต่คิดว่าถ้าเต้ยังอยู่ชาตินี้ผู้หญิงก็ไม่มีวันได้เงยหน้าแล้วก็ขอโทษพระเอกอยู่ในใจเต้มีกุ้ยเฟยคอยดูแลป้อนน้ำแกงนางเอกเพิ่งได้เต้ชมว่าทำดีมากที่กวาดล้างกบฏไปได้แต่สิ่งตอบแทนที่เต้ให้คือความตายนางเอกหน้าซีดเลยแต่ว่าเต้พูดง่ายๆว่าต้องกำจัดกากเดนของหออนทการทั้งหมดโอ้โหเร็วสุดๆเต้เรียกทหารเข้ามาพอเห็นกุ้ยเฟยที่นั่งข้างๆมือสั่นก็ยังปลอบอีกว่าพระเอกเป็นไทจือแล้วต้องไม่มีมนทินไงแต่แล้วเต้ก็กระอักเลือดเพราะถูกกุ้ยเฟยวางยาโอ้โหพีคสะใจมากกุ้ยเฟยลุกขึ้นยืนยิ้มเย็นว่านางรอวันนี้มานานมากแล้วนางเอกก็ลุกขึ้นมาพูดเช่นกันว่าที่นี่ไม่มีทหารของเต้แล้วจ้ะเต้ด่าที่กุ้ยเฟยทรยศทั้งที่ให้ความชอบนางมาเป็น10 ปีกุ้ยเฟยหัวเราะใส่บอกว่าเต้ทำไปก็เพื่อขาดอำนาจฮองเฮาคนเก่าที่นี่ทุกคนก็แค่หมากเพื่ออำนาจของเต้เท่านั้นแหละเต้ยังด่าว่ายังไงก็ต้องสั่งเวยชีวิตพระเอกตามไปด้วยแต่กุ้ยเฟยเข้าไปจ้องเต้ใกล้ๆเพราะกุ้ยเฟยกับนางเอกรู้ทันที่เต้ส่งองค์หญิงน้อยไปแต่งงานเพื่อแลกกองกำลังมากำจัดพระเอกอยู่แล้วจ้านางเอกก็เลยซ้อนแผนส่งพี่น้องในหออนทการไปช่วยเปิดทางจนพระเอกเดินทางไปถึงยังปลอดภัยแล้วเต้โกรธได้แต่ด่าว่าพวกนางเป็นอสรพิษแล้วก็สิ้นลมไปเลยกุ้ยเฟยหัวเราะคลุ้มคลั่งพอนางเอกขอบคุณที่ช่วยชีวิตกุ้ยเฟยก็บอกว่าไปขอบคุณพระเอกเหอะเพราะถ้านางเอกเป็นอะไรไปพระเอกก็คงปวดใจตรอมใจแน่ๆหัวอกแม่เนาะกุ้ยเฟยกะจะประกาศว่าเต้ป่วยแต่นางเอกเตือนว่าแบบนี้ถ่วงเวลาได้ไม่นานพระเอกก็ไม่อยู่เมืองหลวงที่นี่ต้องมีคนบริหารงานราชกิจแทนกุ้ยเฟยก็เลยหันหลังไปหยิบตราลัญจกรมายื่นให้บอกนางไว้ใจนางเอกแค่คนเดียวเท่านั้นจนทุกคนก้มลงคุกเข่าให้นางเอกกันหมดโอ้ยในที่สุดนางเอกก็ใส่ชุดสีทองขึ้นนั่งบัลลังก์ออกว่าราชการแทนเต้เหมือนเมื่อตอนเปิดเรื่องมานี่เองนางเอกคือแบบมาดนางพญามากๆคืนนั้นแม่นางหวังมาทำนายให้แต่ทุกครั้งออกมาแย่มากจนนางหน้าซีดระหว่างพระเอกนางเอกอาจมีแค้นถึงขั้นหันดาบเข้าหากันนางเอกได้แต่บอกว่าไม่เป็นไรในใจก็คิดว่าแค้นฆ่าพ่อคงยากจะลงเอยด้วยดีส่วนพระเอกอยู่ชายแดนก็ได้รับข่าวเรื่องที่เต้ตายนางเอกขึ้นว่าราชการแทนส่วนกุ้ยเฟยปิดตำหนักไม่พบใครพระเอกเงียบเลยคิดในใจว่าในที่สุดนางเอกก็ลงมือกับเต้แล้วจริงๆสินะแต่ก็ออกคำสั่งเดินทัพเพื่อกำจัดข้าศึกต่อพึมพำบอกหมิงเอิญว่ายังไงก็เกลียดนางเอกไม่ลงนางเอกอยู่ในวังก็เจอดีกากดขี่ผู้หญิงมากมายทั้งไล่สตรีผู้ลี้ภัยเพราะสงครามนางเอกนะลุกขึ้นด่าเลยว่าที่ผ่านมาผู้หญิงไร้ที่ยืนมามากแล้วให้ออกประกาศใช้หญิงเท่าเทียมเพราะผู้หญิงก็มีสิทธิ์มีเสียงไม่ต่างกันนางเอกสตรองมากจนพวกขุนนางไม่กล้าหือแล้วยังขออัญเชิญนางเอกขึ้นเป็นฮ่องเต้หญิงด้วยอยู่ๆก็มีข่าวจากชายแดนว่าพระเอกสละชีพเพื่อชาตินางเอกอึ้งไปแป๊บเดียวแล้วก็สั่งให้จัดการทุกอย่างดี
5 ปีผ่านไปชุนฉานกับแม่นางหวังรายงานว่าตอนนี้สตรีมีที่ยืนแทบจะเทียบเท่าผู้ชายแล้วนางเอกดีใจมากให้ทั้งสองคนออกไปพักอยู่ๆพระเอกก็เดินเข้ามาจนนางเอกรีบวิ่งลงไปหาเลยที่แท้เมื่อ5 ปีก่อนหลังสงครามสงบใช่ฉี่มาพร้อมกับองค์การจากนางเอก2 อันแรกคือพระเอกได้แต่งตั้งเป็นท่านหงส์แล้วประจำชายแดนตลอดไปส่วนอีกอันคือพระเอกสละชีพเพื่อชาติตัดขาดกับนางเอกหรือจะแกล้งตายกลับเข้าวังอยู่ร่วมกันก็แล้วแต่พระเอกตัดสินใจได้เลยพระเอกฟังแล้วก็ถอนหายใจพูดว่านางเอกดื้อรั้นไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมแล้วก็หยิบอันที่2ไปค่ะในที่สุด5 ปีผ่านไปพระเอกก็กลับมานางเอกจ้องตาใส่ตาวาวอนมากถามว่าพระเอกจะจากไปอีกไหมแต่พระเอกบอกไม่ไปแล้วแคว้นเว่ยจำนวนแล้วชายแดนก็ปลอดภัยพระเอกจะอยู่เคียงข้างนางตลอดไปนางเอกน้ำตาคลอดีใจมากแต่ก็บอกว่านางไม่ค่อยมีเวลาหรอกนะพระเอกหัวเราะบอกว่าถ้านางเอกทำงานจะฝนหมึกถ้าจะตั้งสถานสงเคราะห์ก็จะช่วยเลี้ยงเด็กนางเอกไม่ต้องหยุดเพื่อใครแต่พระเอกจะคอยอยู่เคียงข้างเองจนนางเอกถามว่านางเคยพูดไหมว่ารักพระเอกหัวเราะแล้วบอกว่าเคยก่อนจะดึงนางเอกมากอดแล้วก็จบเรื่องนี้พระเอกก็คือคลั่งรักยอมนางเอกทุกอย่างมากเลยอ่ะนี่คือหวั่นใจสุดๆนะว่าจะจบไม่ดีแต่ก็หาทางลงได้สวยสุดๆจบค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะคลิปนี้กุ๊กไก่ขอปิดเรื่องนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะสวัสดีค่ะทุกคนกุ๊กไก่อยากจะขอแนะนำแปรงคาบุกิที่เอาไว้เกลี่ยรองพื้นของ Eve and Boy คือได้มาแล้วมันใช้ดีมากเวอร์โยนไอฟองน้ำที่ใช้รองพื้นอันเก่าทิ้งไปเลยทุกคนซื้อหาก็ง่ายกดตามลิงก์ Shopee ไปได้เลยจ้ะมันน้ำหนักเบาพกพาง่ายขนก็นุ่มมากเวอร์เกลี่ยแล้วแบบว่ารูขุมขนเนียนกิ้งไปลองกันเลยทุกคนเชิญตามด่วน